วงทองสาลีนะครับประธานหอการค้าจันทบุรีครับ First of all, I would like to thank you, Kun Kite, for being here. It's such a great honor for Chantaburi, not just for the event, for the province. This is the first time that we have such an honorable guest and to speak about what's going to happen and what's going on in the world, not in the futures, especially for the innovations in related to the agriculture industry นะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ประภาพรชุนหชัยราชันแล้วก็ดรมนทารบสุธาธรรมครับที่ให้เกียรติมาในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งผมว่าเป็นจุดที่ทำให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับของการมุมมองของการเกษตรในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ทำให้เราจะมองเห็นว่าโลกใบนี้เนี่ยเขาเดินหน้ากันไปถึงไหนแล้วนะครับอย่างท่านผอ.สวพ.ได้แจ้งให้ทราบว่าเราก็จะได้เดินหน้ากันอย่างถูกต้องทั้งหมดทั้งมวลของการมีงานในครั้งนี้เนี่ยครับเราหวังในเรื่องของการพัฒนาเรื่องคุณภาพของผลผลิตทางการเกษตรนะครับจากผลผลิตนั้นก็ต่อไปเราสามารถที่จะใช้นวัตกรรมในการนำไปสู่เกษตรที่แม่นยำนะครับนำไปสู่เกษตรที่มีความทันสมัยและก็สมสมัยมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่การผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อไปในอนาคตผมหวังวันอย่างยิ่งว่านะครับทุกท่านที่ได้มาฟังในวันนี้นะครับแล้วก็ที่มีโอกาสได้ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยก็คงจะนำไปปรับใช้ต่อไปนะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับที่มาในครั้งนี้แล้วก็ขอบพระคุณทีมจากเนเธอร์แลนด์ที่มาเป็นเกียรติให้กับงาน Fruit Innovation Fair ขอบพระคุณมากครับขอบคุณพิศราวุฒิครับขอบคุณทางคุณอุกฤษประธานหอการค้าจังหวัดจันทร์นะครับลำดับต่อไปเนี่ยเราจะขออนุญาตเข้ารายการนะครับหัวข้อที่รับมอบหมายจากทางท่านประธานก็คือในโลกของนวัตกรรมการเกษตรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ตรงไหนละนะครับอันนี้คือหัวข้อกว้างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรารู้สึกดีใจมากเพราะว่าเราได้รับเกียรติจากวิทยากรซึ่งน่าจะมีความรู้ประสบการณ์เชี่ยวชาญจากเนเธอร์แลนด์จาก3ภาคส่วนท่านที่หนึ่งก็คือทางนายสัตวแพทย์ไคส์เตอร์นิเซนซึ่งท่านเป็นอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายเกษตรประจำสถานทูตเนเธอร์แลนด์ท่านจบปริญญาตรีทางด้านสัตวแพทย์จากมหาลัยอูเทรคแล้วก็รับราชการที่กระทรวงเกษตรกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ภาคเอกชนเรียกว่าประสบการณ์โชคโชนนะครับแล้วก็ท่านที่2คือท่านดร.ประภาพรชุนหชัดราชัยนะครับถ้าปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นผู้อำนวยการกอง1สำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองชื่อยาวนิดนึงแต่ชื่อสั้นๆก็คือปยปนะครับตัวท่านอาจารย์ดร.ภาพรเองเนี่ยท่านเคยอยู่ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นผู้อำนวยการกอง1ท่านจบการศึกษาทางด้านนิติศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์แล้วก็ไปจบการศึกษาปริญญาโททางด้านนิติศาสตร์ที่มหาลัยอูเทรคที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็ไปต่อปริญญาเอกที่ออสเตรเลียเรียกว่าประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารรัฐกิจภาคราชการเข้มข้นนะครับท่านที่3ก็คือทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มนทารบสุธาธรรมท่านจบปริญญาตรีทางด้านการเกษตรจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังแล้วก็ปริญญาโททางด้านพฤกษศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์แล้วก็ไปได้ปริญญาเอกทางด้านชีววิทยาที่มหาลัย University of Amsterdam เนเธอร์แลนด์ปัจจุบันท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับก็เรียกว่าประสบการณ์ของท่านในแง่ของนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักวิจัยเนี่ยเข้มข้น so may I invite the Dutch agricultural counselor Dr. Kai Steunissen on stage Dr. ประภาพรชุนห
ออนุญาตชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าอย่างที่บอกคือเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยเราไม่ได้เชี่ยวชาญด้านไม้ผลแต่สิ่งหนึ่งที่เราเชี่ยวชาญและเราพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนกับทุกท่านก็คือประสบการณ์ในเรื่องของนวัตกรรมการเกษตรและก็อาหารแล้วก็ก่อนเข้ารายการเนี่ยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งคือว่าต้องขอบคุณทางประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีซึ่งท่านเนี่ยเชิญเรามาเราก็บอกท่านบอกว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องไม้ผลนะแต่เรามีประสบการณ์และความรู้เรื่องนวัตกรรมการเกษตรเราพร้อมจะแลกเปลี่ยนแชร์เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะใช้รูปแบบการคุยกันเพราะนั้นเกิดกับทางผู้เข้าร่วมสัมมนาด้านล่างมีคำถามเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้โอกาสในการสอบถามนะครับ หัวข้อที่เราได้ในวันนี้ก็คือในโลกของนวัตกรรมการเกษตรปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ตรงไหนละนะครับเราจะถอดบทเรียนจากเนเธอร์แลนด์แล้วเราจะมาแลกเปลี่ยนกันว่าเราจะไปยังไงต่อไปในอนาคต so the first question we will go to the Dutch agriculture counselor Dr. Kai Steunissen what is the policy and the vision of the Dutch Ministry of Agriculture, Nature and Food Quality in terms of innovation and agriculture นิดนึงนะครับคือทางคุณไคเนี่ยจะพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ผมจะสรุปนะครับเป็นภาษาไทยสั้นๆให้กับทุกท่านนะครับ please It works. Sawadee krap. Sorry for not speaking English, or for speaking English, not speaking Thai. Only net noi. But Kun Sawood will translate from English to Thai, so it will be easier for you to follow what I'm saying. As Kun Sawood already told you, I'm the agriculture counselor from the Netherlands. But maybe not everybody knows what the Netherlands is or where we are situated. We are a small country in Europe, in the northwest of Europe. We are a small country, but we are producing a lot of agricultural products. เมื่อพูดถึงเนเธอร์แลนด์เนี่ยหลายๆท่านอาจจะนึกไม่ออกแต่คำนิยามที่สั้นที่สุดสำหรับเนเธอร์แลนด์คือเราเป็นประเทศเล็กๆอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรปแต่เราเป็นประเทศมหาอำนาจทางด้านการเกษตรเราผลิตและส่งออกสินค้าเกษตรในอันดับต้นๆของโลก And the color of the Netherlands is orange. I see a monk with orange. I see some more people with orange clothes. So that's the national color of the Netherlands. It's the color of our king and queen, royals. สีประจำชาติของเนเธอร์แลนด์คือสีส้มแล้ววันนี้หลายๆท่านที่มาร่วมฟังสัมมนากับเราก็ใส่สีส้มสีส้มเนี่ยเป็นสีสัญลักษณ์ของพระราชาธิบดีและพระสมเด็จพระราชินีของเนเธอร์แลนด์ About the Netherlands, about our policy on agriculture. My role as an agricultural counselor in Thailand is to promote sustainable agriculture. But because we have the experience, and I will come later to that again, we have experience that you have to make the way you produce your food to make it sustainable, because sustainability is the future. ในฐานะที่ท่านเป็นทูตเกษตรของเนเธอร์แลนด์ภารกิจอันดับต้นๆในฐานะทูตเกษตรของเนเธอร์แลนด์ก็คือรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เนี่ยพยายามส่งเสริมการเกษตรแบบยั่งยืนแล้วการเกษตรแบบยั่งยืนเนี่ยพูดได้เลยว่ามันคืออนาคตของการเกษตรของทุกๆคน As I mentioned already, we are a really big exporter. I think we are the second biggest exporter in the world of food. We are a very small country. That's because we produce quite a lot of food, but we also import and export. We processing the food and export it again. Thailand is also a huge producer of agricultural products. You're also importing and exporting. You're also a good processor of food. You have a lot of innovation on processing. So I think that Thailand has a good future in food, but I think you can learn some lessons we have learned in the Netherlands. เนเธอร์แลนด์เองเนี่ยอย่างที่บอกไปคือเป็นประเทศเล็กๆแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราเป็นมหาอำนาจด้านการเกษตรเราเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารอันดับ2ของโลกสิ่งหนึ่งที่เนเธอร์แลนด์ทำได้ในฐานะประเทศเล็กๆก็คือเราซื้อมาขายไปภาษาชาวบ้านนะครับเราซื้อมาจากแหล่งหนึ่งแล้วเราก็เอามาผลิตแปรรูปสร้างมูลค่าแล้วก็ส่งออกอันนี้คือสิ่งที่เนเธอร์แลนด์ทำในสายตาของทางทูตเกษตรเนเธอร์แลนด์เนี่ยท่านมองว่าเมืองไทยเราเองเนี่ยเราก็มีศักยภาพเช่นเดียวกันในเรื่องเหล่านั้น
เรามีศักยภาพหลาย ๆ อย่าง ซึ่งสามารถที่จะพัฒนาและดันในประเทศไทยเนี่ยให้เป็นหนึ่งในมหาอำนาจด้านการเกษตรของโลกได้อันนี้ can I add something so because you mentioned that Thailand also has potential and possibility so this is quite a good news and some hope for all of us as people in agriculture คือในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นตัวแทนของมหาอำนาจทางด้านการเกษตรของเนเธอร์แลนด์ท่านบอกว่าเมืองไทยเองเรามีศักยภาพผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะมีอนาคตเนาะสำหรับเมืองไทยเดี๋ยวฟังกันต่อไปนะครับ About agricultural production, after World War II, that's almost 80 years ago, we didn't produce that many food in the Netherlands. And then we started also with grants from government and later on from the European Union. There was a support for farmers and the focus was on improving yields to produce more. And we forgot the quality and the impact the production has on the environment and the soil quality, for example, and the biodiversity. And last 10 years, I think, 10 years, people realize more and more what the impact is of the agriculture, the present agricultural production we have on all these aspects, on climate, on biodiversity, on soil quality. จุดเริ่มต้นของการเป็นชาติมหาอำนาจด้านการเกษตรของเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันย้อนหลังไปเมื่อมา80 ปีที่แล้วสมัยสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งคนเนเธอร์แลนด์เนี่ยประสบกับปัญหาเรื่องความอดอยากเราไม่สามารถผลิตอาหารเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยรัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยก็พยายามส่งเสริมแล้วก็พัฒนาเร่งรัดการเพิ่มผลผลิตในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการพัฒนารูปแบบการปกครองเขตการปกครองเป็นสหภาพยุโรปอย่างที่เราทราบกันรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เองก็มีการสนับสนุนเกษตรกรในช่วงเวลานั้นระดับหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาผลผลิตจนกระทั่งเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เริ่มมองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้ทำมาตลอดหลาย10 ปีที่จะเร่งรัดการเพิ่มผลผลิตเร่งรัดการส่งออกเนี่ยมันส่งผลกระทบรุนแรงมากต่อสิ่งแวดล้อมต่อคุณภาพดินต่อความหลายชีวภาพเมื่อ10 ปีแล้วเนี่ยทุกภาคส่วนของที่เกี่ยวข้องของเนเธอร์แลนด์โดยเฉพาะยิ่งรัฐบาลเนเธอร์แลนด์โดยกระทรวงเกษตรเนี่ยก็เริ่มกลับมาคิดใหม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยในการพยายามเร่งรัดในการเพิ่มผลผลิตแล้วก็ส่งออกเป็นมหาอำนาจเนี่ยมันดีหรือไม่ดีมันถูกหรือไม่ถูกเราควรทำงานต่อไปกับอนาคตนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีที่แล้ว And because our governments and the European Union want to protect all this, the biodiversity, the climate, the soil quality, they made more and more regulations, and regulations which are enforced in Europe. So the farmers have to fulfill all this regulation, and that's really hard for them. Because in the past they were always stimulated to produce more, to produce better, to use technology to solve these impact on climate and biodiversity. So for farmers it's hard that they have to fulfill all these regulations, and maybe you've heard they are not really happy with it in Europe. So that's now a big debate on all these topics in Europe. And I think Thailand can learn from that, because if you know that could be happen, you can look already in the future and know what the importance is of all these aspects of soil quality, about biodiversity, about climate, and prepare yourself on it. จากเดิมเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องการเพิ่มผลผลิตเราพยายามเร่งรัดแล้วพยายามผลักดันเรื่องการส่งออกการผลิตสินค้าเกษตรแล้วเรามาพบว่ามันส่งผลกระทบในทางลบต่อสิ่งแวดล้อมการเสื่อมโทรมของดินการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพในระบบเกษตรและสิ่งแวดล้อมรัฐบาลเนเธอร์แลนด์และก็สหภาพยุโรปเนี่ยก็เลยมีการออกกฎระเบียบที่เข้มงวดแล้วก็บังคับเกษตรกรในยุโรปรวมทั้งเนเธอร์แลนด์ด้วยที่ต้องปฏิบัติตามเพื่อฟื้นฟูสิ่งต่างๆที่มันเสื่อมโทรมไปให้มันกลับคืนมาการออกกฎระเบียบเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ออกอย่างเดียวแต่มันมีการบังคับใช้ด้วยเกษตรกรในเนเธอร์แลนด์และก็ในหลายๆประเทศยุโรปก็เลยประสบปัญหาเหมือนกันก็คือว่าเป็นสิ่งที่ยากมากที่เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการการผลิตที่เขาคุ้นชินมาเป็นวิธีการแบบใหม่ภายใต้กฎระเบียบที่ว่านี้เพื่อฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่มันเสื่อมไปซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทางคุณไคคิดว่าในบ้านเราเนี่ยเราสามารถที่จะถอดบทเรียนเรื่องนี้จากเนเธอร์แลนด์ได้ในภาคการเกษตรนะครับ
because also Thai farmers will be faced by less quality of the soil. That's what's happening already. You will be faced with less water scarcity. You will be faced by strict regulations on the use on food safety, so on the use of pesticides. You will be fertilizer using, so you have to think about it and to look into future how you can practice your farm the best with a focus on future. Because soil, for example, it's good soil quality is important for your future yields. Water scarcity will also be a problem in Thailand for future, so be prepared about it. And I always promote also, and Thailand is doing that quite good, diversify, don't bet on one crop. And that's maybe a risk in this area, because I see a lot of farmers are focusing on durians because you can earn quite good money with it. But is that also possible in future? So keep diversifying yourself. That would be an advice, and produce with respect for nature, because nature inclusive farming with the use of high technology is, in my opinion, the best way to go to make steps forward. จริงๆประโยคสุดท้ายคือข้อสรุปนะแต่ที่พูดมาทางยาวก็คือว่าในส่วนของการทำการเกษตรในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้เราจะให้ความสำคัญกับการใช้นวัตกรรมอย่างมากเลยแต่เราจะต้องไม่ลืมในเรื่องของการดึงบทบาทของสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบเกษตรของเรานี่ประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือเนเธอร์แลนด์ในเมืองไทยเองเนี่ยแล้วก็เนเธอร์แลนด์เองด้วยในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ที่ทางคุณไคได้คิดว่าเขาจะมองเห็นคือเมืองไทยกับหลายๆประเทศในทั่วโลกเนี่ยที่อยู่ในวงการเกษตรเนี่ยปัญหาที่เรามีประสบการณ์ร่วมกันก็คือการลดลงของทรัพยากรน้ำที่จะใช้ในการเกษตรความปลอดภัยเรื่องของอาหารและมาตรการที่เราจำเป็นต้องปฏิบัติตามถ้าเราต้องการค้าขายและส่งออกแล้วก็การเร่งรัดผลผลิตแล้วก็การใช้สารเคมีแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการรักษาไว้ซึ่งความหลากหลายชีวภาพในระบบการเกษตรของแต่ละคนตัวอย่างที่เขาเจอมาที่เขาคิดว่านะครับก็คือในระบบการปลูกทุเรียนเนี่ยเราอาจจะให้ความสำคัญกับการปลูกทุเรียนเชิงเดี่ยวมากๆแต่เขาอยากจะให้เราช่วยนึกถึงความหลากหลายชีวภาพในสวนทุเรียนด้วยแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาคิดก็คือว่าจากการพยายามปลูกพืชเชิงเดี่ยวเชิงพาณิชย์โดยให้ความสำคัญกับการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมากเกินไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นOne addition, last addition, yeah. a small one. I would, why am I here in Thailand? It's about connecting and working together, and you can use the innovation, the technology we have in the Netherlands, and I'm here to connect, and Sarwood is here to connect Dutch and Thai partners to cooperate and to exchange ideas and to make them adapted to Thailand. Innovations we have in the Netherlands, and vice versa. If you have really good sustainable products, you can export them to Europe. Safe products produced in a sustainable way, because there's a market for these products too. ข้อเสนออันสุดท้ายที่ทางท่านทูตเกษตรอยากจะแชร์กับพวกเราก็คือว่าในฐานะที่ท่านเป็นทูตเกษตรเนี่ยบทบาทอันนึงที่ท่านให้ความสำคัญก็คือการเชื่อมโยงภาคส่วนของเนเธอร์แลนด์กับไทยเรื่องของการเกษตรและก็อีกอันหนึ่งก็คือท่านก็ยังให้ความสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ในเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรที่ยั่งยืนเพราะนั้นคือท่านมองว่าหากระบบการเกษตรของเราเป็นระบบการเกษตรที่ยั่งยืนเนี่ยเรามีอนาคตครับCan I switch to ทีนี้เราได้ฟังความเห็นเนาะของทางทูตเกษตรเนเธอร์แลนด์ในฐานะตัวแทนจากกระทรวงเกษตรเนเธอร์แลนด์มีอยู่นิดนึงในส่วนของกระทรวงเกษตรเนเธอร์แลนด์เนี่ยชื่อของเขาเนี่ยก็คือกระทรวงเกษตรทรัพยากรธรรมชาติและคุณภาพอาหารมันจะเห็นว่าบทบาทของภารกิจของกระทรวงเกษตรของเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันครอบคลุมหลายๆกระทรวงที่เราทำอยู่ในเมืองไทยเขาไม่ได้แยกกันอันนี้เป็นจุดแข็งอันนึงที่ทำให้เนเธอร์แลนด์เนี่ยสามารถทำงานในเชิงรุกและความต่อเนื่องได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมทีนี้เราอยากจะฟังประสบการณ์แล้วก็ความคิดเห็นจากอดีตเก่าเนเธอร์แลนด์ซึ่งท่านเคยไปชีวิตเคยไปพบปะเคยเจอ
ให้ทางดร.ประภาพรกับทางช่วยแชร์ประสบการณ์ที่ท่านได้พบเห็นในระหว่างเป็นนิสิต ต้องบอกก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ต้องถามบอกว่าอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยค่ะตอนเรียนที่เนเธอร์แลนด์นะคะเรียนจบมหาวิทยาลัยเดียวกับคุณไคายก็คือจบอูเทรคอูเทรคก็จะเป็นเมืองแบบไม่ใช่เมืองหลวงเป็นเมืองที่ออกไปอีกนิดนึงแต่ว่าเป็นศูนย์กลางของรถไฟของในในเนเธอร์แลนด์นะคะนึกภาพเวลาเรานึกภาพว่าเฮ้ยเราไปเมืองนั้นน่ะมันน่าจะดู crowded คนเยอะๆแต่เชื่อไหมคะว่าจากเมืองอะค่ะขับไปจักรยานไปอีกไม่ไกลอะค่ะไปเจอมหาวิทยาลัยตัวเองเนี่ยค่ะเป็นป่าค่ะเป็นป่าแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆคือมันมีความแบบชนบทที่ใกล้ๆเมืองนิดเดียวเองค่ะแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรคะผสมผสานนั้นนึงคุยกับหลายๆท่านเลยแล้วยังบอกคุณไคายเลยค่ะชีวิตดิฉันเนี่ยค่ะเราเติบโตที่ประเทศไทยเนาะเราเรียนได้ยินเรื่องคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเราเรียนเรื่องการทำเกษตรผสมผสานแต่พอจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่เคยเข้าใจเลยเราไปเข้าใจจริงๆตอนอยู่เนเธอร์แลนด์นะคะได้ไปสัมผัสที่การทำเกษตรของเขาอะค่ะเข้าไปถึงที่สวนเกษตรของเขาอะค่ะเขาก็แบบทำเกษตรแล้วมันดูสะอาดมากมีเลี้ยงม้ามีแบบช่วงบ่ายๆชงน้ำชานั่งกินกันแบบเหมือนกับบ้านเราอะค่ะนึกออกไหมคะว่าถ้าเผื่อพี่ป้าน้าอาที่อยู่ทั้งนี้ค่ะมีสวนใช่ไหมคะพี่ป้าน้าอาจจะแบบหิ้วข้าวเข้าไปทานในสวนใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยค่ะชีวิตของเนเธอร์แลนด์มันเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ความแตกต่างที่เราเห็นก็คือที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยทำไมแบบเกษตรกรเขาดูแบบมั่งมีจังทำไมของเราแบบดูแบบทำไมทำแล้วก็ราคามันก็ไม่ได้ก็เลยมานั่งคิดจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าพูดภาษาก็คืออาจจะต้องบอกว่าคำว่า ecosystem อะค่ะคือระบบนิเวศของการทำเกษตรแล้วก็การต่อยอดคือภาพจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยของต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างชัดแล้วก็ต้องบอกอย่างที่คุณไคายพูดอะค่ะว่าอย่างกระทรวงเกษตรเนี่ยเขามาพร้อมกระทรวงทรัพย์อย่างบ้านเรากระทรวงเกษตรกับกระทรวงทรัพย์เนี่ยมันแยกคนละกระทรวงวอร์ดแรกพวกเราอาจจะเน้นเรียนเชื่อว่าภาพแรกๆตอนเราเด็กๆอ่ะหรือว่าตอนเราเริ่มต้นอ่ะเราคิดแต่อย่างเดียวคือทำยังไงให้ได้ผลผลิตที่สูงสุดแต่เราลืมคิดถึงเรื่องดินเราลืมคิดถึงเรื่องน้ำว่าเราใช้น้ำไม่เท่าไหร่คืออดีตเนี่ยเราจะเห็นว่าเราได้ยินคำว่าปลูกข้าวเยอะแล้วก็โอ้โหบ้านเราเขาเรียกอะไรคะในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแต่วันนี้มันเปลี่ยนไปจริงๆเหตุผลเพราะว่าเนี่ยค่ะเราคิดถึงเรื่องตัวทรัพยากรน้อยเราไม่ได้ถูกฝังเข้ามาอยู่ตั้งแต่ day วันที่เราทำพืชสวนทำพืชเกษตรดังนั้นเนี่ยค่ะแต่ถามบอกว่าก็ฝากพี่ๆน้องๆที่ห้องนี้นะคะว่าอย่างทางคุณไคายเมื่อกี้ก็พูดแล้วบอกว่าทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็มา realize คือมาพึ่งตระหนักเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าปลูกแล้ว maximize profit หรือ maximize quantity คือเอาจำนวนมากเนี่ยมันก็นำมาซึ่งทำให้สิ่งแวดล้อมเสียดังนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เราไม่ได้ช้าเพราะว่าเขาก็เพิ่งคิดเหมือนกันเพราะว่าวันนี้โลกเราประเทศเราเนี่ยเราก็ไปผูกข้อตกลงสัญญาที่ชื่อว่าคอปนะคะคือคอปก็คือการที่จะต้องเรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะเราก็เองก็ต้องตระหนักดังนั้นเนี่ยเกษตรกรทุกท่านพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เป็นชาวสวนชาวเกษตรกรเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องมีความตระหนักรู้ในเรื่องนี้เพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่ไม่เคยให้ความใส่ใจแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องสำคัญเรื่องการเกษตรผสมผสานเป็นเรื่องสำคัญเหตุผลเพราะว่าการที่เราใช้พื้นที่ดินให้มีคุณภาพด้วยการปลูกหลายๆแบบเนี่ยค่ะมันก็ช่วยให้ความเนื้อดินเนี่ยค่ะมันมีความอร่อยนึกออกไหมคะพอมันมีความอร่อยปุ๊บอะค่ะมันจะปลูกอะไรมันก็ดูดีไปหมดนะคะนึกออกไหมคะคือนึกถึงถ้าเราเป็นผู้หญิงที่เราอยากแต่งตัวสวยอะค่ะมันก็ต้องมีหลากสีสันเพื่อให้ดูมันแบบเดินมาแล้วมันน่ารักน่าสนใจถูกไหมคะเนียนคิดว่าเกษตรมันก็คล้ายกับการแต่งตัวของผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะว่าทำยังไงให้สวนเราดูดีทำยังไงให้สวนเราได้ออกดอกผลดีเราก็จะต้องใส่ความเป็นคือความสวยงามให้เขาด้วยดูแลเขาเหมือน
เรารักตัวเราเองแต่งตัวดีๆอะค่ะเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนก็ได้ค่ะขอบคุณทางดร.ภาพรมากครับ แล้วก็อันนี้คือมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์และนักกฎหมายเนาะทีนี้กลับไปที่นักวิทยาศาสตร์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มณฑารพคิดว่ายังไงดีครับขอบพระคุณค่ะก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตแนะนำตัวว่ามาจากคณะเกษตรสจรเกษตรเจ้าคุณทหารรุ่น 23 ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านค่ะค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็ได้มีโอกาสที่จะได้รับทุนจากรัฐบาลเนเธอร์แลนด์นะคะชื่อทุนโวโทรนะคะได้ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกค่ะในเรื่องของเชื้อราอย่างเดียวเลยค่ะในเรื่องของการจัดจำแนกเชื้อราในกลุ่มต่างๆนะคะซึ่งจะโฟกัสอยู่ในเรื่องเดียวก็คือในเรื่องของกลุ่มของพวกราดำที่เรียกว่า black yeast ค่ะอันนั้นก็คืองานวิจัยในสมัยเรียนปริญญาเอกซึ่งตอนที่เรียนปริญญาเอกเนี่ยท่านอาจารย์ที่สอนนะคะก็ได้พยายามที่จะหาคอนเนคชันหรือภาพรวมระหว่างการเกิดโรคของเชื้อรากลุ่มนี้ค่ะว่าถ้าเกิดว่ามันกระโดดเข้ามาสู่สิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วจะพยายามสร้างขึ้นมาเป็นภาพรวมเป็นพิกเจอร์ได้อย่างไรนะคะแต่ทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเกษตรในที่นั่นนะคะจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ลาดกระบังเลยอะค่ะได้มีโอกาสเป็นนักเรียนทุน IWS ได้ไปฝึกประสบการณ์ในการทำการเกษตรอยู่ที่นอร์เวย์ทั้งสองประเทศเลยตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงสมัยเราเรียนปริญญาเอกเนี่ยในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอะค่ะอย่างที่ทุกท่านทราบกันอยู่แล้วเนี่ยเขาใช้กันในชีวิตจริงของเกษตรกรสมัยเรียนปริญญาตรีแล้วไปทำงานไปฝึกงานอยู่ที่นอร์เวย์อะค่ะก็ต้องขับแท็กเตอร์ก็ต้องไปช่วยเขาปลูกมันฝรั่งโดยการใช้เครื่องก็ต้องไปคัดแยกโดยการใช้สายพานต้องไปช่วยเขารดน้ำในกรีนเฮาส์ที่เป็นมีกลุ่มของพวกดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะที่เขาสร้างแล้วก็ต้องไปช่วยเขากวาดขี้วัวที่อยู่ในโรงนมคือพูดง่ายๆคือทำทุกอย่างพอหน้าสปริงอะค่ะช่วงใบไม้ผลิลูกวัวก็จะออกมาจากท้องแม่ก็ต้องไปช่วยเขาทำคลอดคือทำทุกอย่างถามว่าตอนนั้นเนี่ยในระบบการเกษตรของเขาเป็นอย่างไรถ้าดูจากสองประเทศนี้เลยก็ได้หรือแม้กระทั่งจะดูแค่เฉพาะเนเธอร์แลนด์ก็ได้ว่ารัฐบาลเนี่ยให้การสนับสนุนค่อนข้างมากจากที่คุณไคส์พูดประเด็นแรกนะคะว่าเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สองประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยประสบปัญหาภาวะอดอยากหิวโหยมากรัฐมนตรีท่านหนึ่งของประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ตั้งนโยบายขึ้นมาว่าคนดัตช์จะต้องไม่มีวันหิวโหยอีกต่อไปนั่นก็คือจุดเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อประมาณ80ปีที่แล้วโดยการตั้งให้มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือวาคนิเงนซึ่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกในด้านของการเกษตรแล้วให้เกษตรกรได้มีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆโดยการอนุญาตให้กู้ยืมเงินจากธนาคารถ้ามีเกษตรกรผู้ใดที่ต้องการที่จะกู้ยืมเงินไปเพื่อการสร้างนวัตกรรมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีความเชื่อมโยงกันทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์การถ่ายทอดความรู้ของวิทยาศาสตร์ลงสู่เกษตรกรและการขยายผลรวมไปถึงการบริหารจัดการต่างๆด้วยอย่างหนึ่งที่เราจะมองข้ามไม่ได้เขาอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีประเทศเนเธอร์แลนด์มีท่าเรือขนาดใหญ่คือรอตเตอร์ดัมเพราะฉะนั้นเมื่อสินค้าเกษตรเขาผลิตได้เขาสามารถลงเรือเขาสามารถนำไปขายต่อในบริเวณนั้นข้อที่สองเขามีเงินประเทศนี้ร่ำรวยมาตั้งแต่ศตวรรษที่18โดยประมาณอย่างที่เราทราบกันดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะอยู่ในภาวะที่อดอยากถึงประเทศชาติจะยากจนแต่เขาสามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาได้และความที่เขามีความคิดที่เป็นระบบการเชื่อมโยงจึงสามารถทำได้อย่างง่ายดายกับอีกประการหนึ่งค่ะสิ่งหนึ่งที่สังเกตจากลักษณะนิสัยของคนเนเธอร์แลนด์นะคะคนดัตช์ก็คือเวลาที่ทำงานวิจัยใดๆถ้ามีปัญหาเขาไม่ได้หยุดเขาเอาปัญหานั้นมาปรึกษาหารือกันในกลุ่มแล้วสร้างงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหานั้นต่อไปข้างหน้า
เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมงานวิจัยของเขาจึงไปได้อย่างต่อเนื่อง ถามว่ามีไหมในกลุ่มของเกษตรกรที่อาจจะไม่พอใจหรือไม่ชอบใจในกลุ่มของงานวิจัยของนักวิจัยท่านนั้นท่านนี้มีบ้างค่ะแต่การเผชิญหน้ากันระหว่างนักวิจัยกับเกษตรกรเนี่ยค่ะก็จะมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหมือนกับเป็นคนกลางอะค่ะในการที่จะช่วยกันประสานงานและหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็จะมีคนที่ช่วยในการที่จะเข้ามาแก้ไขหรือเคลียร์ปัญหานี้ได้นั่นก็คืออีกเหตุผลหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากบ้านเรานั่นก็คือความเชื่อมโยงกันเองนั่นของในกลุ่มของแต่ละกลุ่มภาคส่วนนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของ pollution ใช่ไหมคะมลพิษเมื่อกี้นี้คุณไคส์ได้พูดถึงในเรื่องของมลพิษแล้วว่าพอเวลาที่เราทำการเกษตรมากๆเข้าเนี่ยมันก่อให้เกิดมลพิษยังไงพูดเฉยๆอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันมีมลพิษแบบไหนแต่ทุกท่านลองนึกภาพออกไหมคะว่าเวลาที่เรานั่งรถไฟไปอะค่ะแล้วในรถไฟเนี่ยมันเป็นระบบปิดเพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวแต่พอเมื่อถึงเวลาฤดูใบไม้ผลิอะค่ะวัวทุกตัวที่อยู่ในโรงนาจะต้องออกมาเดินอยู่บนทุ่งหญ้าแล้ววัวทุกตัวจะต้องมีการถ่ายมูลปริมาณของวัวที่เลี้ยงอะค่ะมันมากจนกระทั่งเวลาที่เรานั่งรถไฟผ่านนะคะเรายังเหม็นจนแทบจะทนไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นในเรื่องของมูลวัวเนี่ยค่ะมันไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองเกิดมลพิษไปทั่วนั่นคือจุดที่ทำให้คนดัชเองออกมาพูดเองว่าเราไม่ต้องการระบบเกษตรแบบนี้เราไม่ต้องการระบบเกษตรที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นก็คืออีกจุดหนึ่งที่ทำให้ทางประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะแทนที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าเพื่อให้เห็นถึงว่าเทคโนโลยีของเขายังไปได้ไกลแค่ไหนกลายเป็นว่าณวันนี้เขาย้อนกลับมา1 ก้าวแล้วหันมามองใหม่ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องหรือไม่แล้วเขาก็พบว่าความยั่งยืนของการเกษตรจะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยค่ะอาศัยอยู่บนโลกมีอาหารการกินที่สมบูรณ์ได้เช่นกันอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีเป็นผู้ผลิตรายใหญ่แต่ในขณะเดียวกันการที่เขาอยู่ตรงทวีปยุโรปเขามีคู่ค้าที่สำคัญและเข้มแข็งยิ่งโดยนะตอนนี้ทางด้านยุโรปตะวันออกสินค้าทางการเกษตรทางยุโรปตะวันออกมีมูลค่าที่ถูกกว่าแต่แน่นอนค่ะพอกลุ่มดัชปุ๊บถึงแม้ว่าบอกว่าจะผลิตได้มากแต่สุดท้ายเกษตรกรก็ยังได้กำไรน้อยแต่กำไรน้อยของเขาก็ยังมากกว่าเราไงคะประกอบกับระบบของเขาที่เข้มแข็งมีรัฐบาลที่คอยซัพพอร์ตสนับสนุนในแทบทุกภาคส่วนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเจ็บตัวหรือว่าการขาดทุนเนี่ยเป็นแต่ว่าเกิดขึ้นได้น้อยกว่าของเรานั่นเองค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนทารพนะครับคุณไคส์ I hope that you understand Thai so we have a very limited of time so we will not translate but I will make a summary on the way back to Bangkok but what Dr. Papakon and Dr. Montarop mentioned is the same that you have discussed and shared with our audience about biodiversity, about the pollution, about the sustainable agriculture, about the future innovation. Yeah. So let's say that we are sharing the same principle นะครับขออนุญาตสรุปสั้นๆอย่างนี้นะครับทีนี้เรากลับมาถึงหัวข้อที่เราได้รับโจทย์มาจากทางหอการค้าจันทร์ก็คือว่าในโลกของนวัตกรรมการเกษตรเนี่ยปัจจุบันเราอยู่ตรงไหนแล้วก็เราจะถอดบทเรียนจากเนเธอร์แลนด์ได้ยังไงเราได้ฟังจากนักเรียนเก่าเนเธอร์แลนด์2ท่านซึ่งมาจาก2ความเชี่ยวชาญเนาะจากนักเศรษฐศาสตร์1จากนักวิทยาศาสตร์1แล้วก็จากคุณไคส์ซึ่งเป็นตัวแทนรัฐบาลทีนี้เรากลับมาถึงโจทย์ที่เราได้รับคือนวัตกรรมและเทคโนโลยีเนี่ยซึ่งเราพูดถึงนวัตกรรมเราพูดถึงฟาร์มการจัดการฟาร์มไร่นาโรงงานการแปรรูปการขนส่งผลิตภัณฑ์แล้วก็นวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคมันเป็นตลอดห่วงโซ่มูลค่าตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำอันนี้คือคำว่านวัตกรรมที่มันครอบคลุมนะครับแต่ว่าบทบาทของภาครัฐหรือภาคส่วนอื่นๆในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเรามาฟังดู so next question คุณไคส์ we are talking about innovation technology which is something about the farm management factory processing logistic product and consumer all other people have more or less on innovation and technology
So since you are the representative of the Dutch Ministry of Agriculture, Nature and Food Quality, when we talk about innovation, technology, what is the strategy of the Dutch government and what we are thinking of this innovation technology? Is it still something that we need in the world of agriculture today? Something that you can share? In my opinion, technology can help in agriculture. And it also, for example, if we speak about digitalization, that's also technology. You can use technology to make your production, your yields better and effective, more effective production. But it also will attract younger people, because the old-fashioned way to work in agriculture, to work in the fields with the heavy sun, you have to, it's a lot of labor effort. Young people will not be attracted by agriculture, that's for sure. They're looking to a more sophisticated way to produce the food. I think technology, innovation can help also to make your life easier and also to make agriculture more attractive for young people. บทบาทของนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีในภาคการเกษตรเนี่ยในสายตาของคุณไคส์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและความจำเป็นอย่างที่หนึ่งก็คือด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพผลผลิตเพิ่มผลผลิตอันที่สองคือด้วยความรู้ในเรื่องของดิจิทัลในระบบเกษตรเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลอันหนึ่งซึ่งเราสามารถดึงดูดคนรุ่นใหม่ๆให้กลับมาสู่ภาคการเกษตรนะครับแล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยมันเป็นปัจจัยอันหนึ่งซึ่งจะทำให้อาชีพการเกษตรของพวกเราเนี่ยมีความดึงดูดสำหรับทุกๆคนแล้วก็เป็นอนาคตของทุกๆคนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยความสำคัญของเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยในสายตาคุณไคส์เนี่ยคือมีประโยชน์และมีความจำเป็นแล้วก็ช่วยได้สำหรับอนาคต That's digital innovation. You can use it in the production, but also in the logistics and the tracing and traceability. But you can also think about genetics in innovation. For example, breeding seeds. You're working here in Thailand on the breeding. We also have a huge industry in seed industry in the Netherlands. The biggest seed exporters, I think, are from the Netherlands. We have a very active one, East-West Seeds. So genetics is also about innovation. It's innovation about what we eat. Do we still want, for example, to continue with the livestock production in the way we're doing now? We can also produce high protein products, plant-based, or maybe from fruits or from mushrooms. We had a conference at the embassy the 18th of January with a speaker from Thailand, a friend of you, Kun Titipa, and she explained about the enormous potential mushrooms have and fungi in the protein transition. So there's a lot on innovation, and it could be high tech, but it could also be lower tech. You can go, but you have to continue thinking and to improve. ในส่วนของคำว่านวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเนี่ยมันมีหลายระดับมีตั้งแต่เทคโนโลยีนวัตกรรมที่เป็นพื้นจนถึงขั้นสูงทีนี้การใช้ประโยชน์ของนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีในการเกษตรเนี่ยนอกจากการใช้เพื่อการเพิ่มผลผลิตแล้วเนี่ยยังสามารถใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพตัวอย่างหนึ่งก็คือปัจจุบันเนี่ยเรากินอาหารโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์คำถามก็คือว่าด้วยนวัตกรรมที่เรามีอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะมีทางเลือกโปรตีนอื่นไหมอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยหากเราต้องการปรับปรุงพันธุ์พืชเราสามารถใช้องค์ความรู้ตรงนี้ในเรื่องของพันธุศาสตร์มาช่วยในการปรับปรุงพันธุ์พืชได้ไหมคุณไคส์ก็เลยขายของเนาะพูดถึงบริษัทในไทยบริษัทหนึ่งซึ่งบริษัท East West Seed หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าถ้าเราพูดถึงบริษัทเมล็ดพันธุ์ผักสอนแดงหลายๆคนอาจจะนึกออกสอนแดงเป็นบริษัทสัญชาติเนเธอร์แลนด์ซึ่งมีนวัตกรรมในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์ผักโดยใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์และพันธุศาสตร์อย่างเข้มข้นเขาก็เลยยกตัวอย่างว่า
จริงๆแล้วนวัตกรรมเนี่ยมีประโยชน์แล้วนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีการเกษตรเนี่ยมันเกี่ยวพันกับทุกๆคนในทุกภาคส่วนตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางล่าสุดเมื่อวันที่18 มกราคมเนี่ยสถานทูตเนเธอร์แลนด์จัดงานเราเชิญวิทยากรมาจากNBT ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของสวทช.สวทช.ก็อยู่ในงานนี้ด้านหลังดร.ติริยาซึ่งเป็นผู้จัดการของธนาคารชีวภาพหรือ NBT เนี่ยมาเปิดโลกทัศน์อันหนึ่งให้กับหลายๆคนก็คือว่าบทบาทของเห็ดและเชื้อราในระบบการเกษตรและอาหารของโลกของไทยทางคุณไคก็เลยค่อนข้างประทับใจกับบทบาทของราแล้วก็เห็ดว่าแท้จริงแล้วเนี่ยผมสรุปง่ายคือว่าเห็ดและราเนี่ยมันไม่ใช่แค่เห็ดและราแต่มันคือมากกว่าเห็ดและราเนาะครับผม And then maybe a last remark. It's the Netherlands is very famous about greenhouses because we produce a lot of foods, especially vegetables and flowers, inside in greenhouses. That's really high tech. Sometimes self-sufficient. Only computers are involved about temperature. Everything is regulated. But besides that, we are also re-eventing nature-inclusive farming, which is more or less more back to the past, but also using high technology and nature-based solutions. So you combine the experience from the past with high tech, for example, with drones. I saw them here already. And to use drones in a way that you only, for example, applicate pesticides or fertilizers where it is really necessary. So you can use artificial intelligence combined with drones and combined with a more nature-inclusive farming system. Yeah, we have special ways to do it, but we are also working with some Thai parties on it. To cooperate and also with the KMETL to include this system also in Thailand to exchange experience and we discuss it with Thai partners and you make it tailor-made for Thailand. อันสุดท้ายที่ทางคุณไคฝากไว้ก็คือเนเธอร์แลนด์เนี่ยหลายๆคนพอนึกภาพการเกษตรเนเธอร์แลนด์เนี่ยเรานึกถึงโรงเรือนไฮเทคมีการควบคุมการจัดการที่ค่อนข้างแม่นยำมีการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลในเรื่องของการบริหารจัดการการให้น้ำการให้ปุ๋ยแต่พอมาตอนหลังมาเนี่ยเราเพิ่งตระหนักรู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ด้วยระบบของเทคโนโลยีทั้งหมดเราจำเป็นต้องดึงบทบาทของธรรมชาติเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเกษตรของเราเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เนเธอร์แลนด์ทำอยู่คือว่าเราไม่ได้ละทิ้งเทคโนโลยีใหม่ๆแต่เราก็พยายามจะดึงหรือเอาธรรมชาติเนี่ยกลับมาอยู่ในระบบเกษตรของเราแทนที่เราจะใช้แต่เทคโนโลยีอย่างเดียวปัจจุบันนี้เนี่ยเราพยายามจะขยายแนวคิดแบบนี้กับหลายๆภาคส่วนที่เราทำงานล่าสุดเนี่ยเรามีการคุยกับหลายๆมหาลัยหลายๆองค์กรในเมืองไทยอันนึงที่เราพูดถึงก็คือสถาบันที่ทางท่านดร.มณฑลจบมาก็คือสจร.ซึ่งเรามีการคุยกับสจร.แล้วก็เราพยายามนอกจากสจร.แล้วเนี่ยเราก็มีการคุยกับหน่วยงานอื่นด้วยในเรื่องของการขายแนวคิดในเรื่องของการใช้บทบาทของธรรมชาติและนวัตกรรมร่วมกันอันนึงที่ทางคุณไคพูดไว้เมื่อกี้คือว่าเมื่อกี้พอดีได้ไปดูงานเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่านวัตกรรมโดยการใช้โดรนจริงๆแล้วเนี่ยคือโดรนเนี่ยมีประโยชน์แต่ว่าเราก็มันใช้ลักษณะของAI เนาะทีนี้การใช้ AI อย่างที่บอกครับมันคือนวัตกรรมแต่ว่าอันนึงที่เขาย้ำอีกอันนึงก็คือเราอาจจะต้องดึงเขาใช้คำว่า nature inclusive แปลเป็นไทยก็คือว่าเราอาจต้องดึงธรรมชาติกลับมาเข้ามีบทบาทในระบบการเกษตรของเราแทนที่เราจะพึ่งพาเทคโนโลยีล้วนๆเหมือนในอดีตนะครับอันนี้คือบทเรียนที่เขาได้มา so now we come back to the same question to Dr. ประภาพรค่ะงั้นเดี๋ยวขอแชร์เกี่ยวกับด้านนโยบายแล้วกันนะคะว่า innovation ของภาครัฐนะคะที่เราดูแลอยู่ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เรียนบอกไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์ของบ้านเราที่เราเคยอยากจะได้ของผลิตภัณฑ์ที่เยอะๆแล้วเราก็ลืมคิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเราลืมคิดถึงอะไรเราก็รู้แล้ววันนี้เนี่ยเรามีการนำเทคโนโลยีมาใช้ถามว่าภาคราชการภาครัฐเนี่ยสนับสนุนยังไงวันนี้ทุกท่านก็จะได้เห็นว่าเรามีหน่วยงานราชการหลายแห่งเลยเนาะเราจะเห็นว่าบัดเจ็ตอะค่ะก็คืองบประมาณของเราของภาคราชการนะคะที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องเกษตรกับเรื่องinnovation เนี่ย
เราสัดส่วนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถ้าไปดูจากอดีตมันมีการให้เพิ่มขึ้นเราจะเห็นว่าอ่ะเรามีการนำโดรนเข้ามาใช้เราจะมีตัววอลเชอร์ไม่ว่าจะมาจากทางดีป้าทาง NIA ที่จะให้ทางเกษตรกรเบี่ยงบางท่านอาจจะมีใช้อยู่แล้วหรือเปล่าแล้วก็นำ IoT มาใช้ด้วยกับเกษตรกรรมเนี่ยค่ะเพื่อว่าให้เกิดเขาเรียกอะไรนะคะให้เทคโนโลยีของเกษตรของที่ท่านดูแลอยู่เนี่ยค่ะมีการนำเทคโนโลยีมาใช้แล้วก็ปรับใช้ถามว่าราชการช่วยอะไรไหมช่วยถามว่าราชการเอายุทธศาสตร์จัดใส่เข้าไปไหมณวันนี้เนี่ยเรามีการจัดใส่เข้าไปละถามบอกเหตุผลเพราะอะไรเพราะเราก็ดูเนี่ยค่ะว่าเทรนด์ของโลกมันเป็นยังไงแต่ถามว่ามันตอบโจทย์บางท่านหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างเนเธอร์แลนด์ก็อาจจะกลับไปบอกว่าโอเคแล้วเทคโนโลยีมันอาจจะยังไงมันอาจจะไม่เหมาะกับฉันหรือนู่นนั่นนี่เรียนเล่าเคสหนึ่งค่ะเรียนพอดีได้รับทราบจากมีเกษตรกรท่านหนึ่งเข้าใจว่าอยู่จันทบุรีด้วยท่านบอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ยท่านตั้งใจจะปลูกทุเรียนวันดีคืนดีเนี่ยค่ะปลูกทุเรียนแล้วปรากฏว่าทุเรียนปลูกแล้วมันไม่ได้ตามที่ตั้งเป้าไว้ลงเนี่ยจากใต้เนี่ยมาซื้อสวนท่านเรียบร้อยละปรากฏว่าวันที่ออกอะแต่ออกไม่เต็มที่เนี่ยไม่สามารถส่งไปได้เอาไปถึงตัวเจ้าของที่อุตส่าห์เอาเงินมัดจำไว้ 3,000 เนี่ยนะว่าจะไปให้ไม่ได้แต่ระหว่างทางเนี่ยด้วยความที่ต้องบอกว่าไม่มีใครเจ็บปวดเท่ากับตัวเราเองที่เจ็บปวดไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราเองที่ลองผิดลองถูกท่านก็เลยบอกว่าเอ๊ะระหว่างเดินไปในตลาดราคาทุเรียนเนี่ยถ้าขายตกต่ำเนี่ยมันขายได้ถูกมากเลยเอางี้ทำไมข้างๆตรงเขาวางอยู่เนี่ยเขาขายรังมดแดงค่ะเขาขายรังมดแดงปรากฏว่าขายแล้วได้ราคาดีด้วยตอนที่ไปขายเนี่ยราคาที่เขาได้ยินเนี่ยถูกคือแพงกว่าทุเรียนอีกหลังจากนั้นปุ๊บก็กลับมางั้นเราก็ลองมาทุกวันนี้ค่ะท่านแปลงสวนท่านเองเนี่ยค่ะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าถ้ำของมดแดงแล้วก็ขายมดแดงเนี่ยค่ะท่านถามบอกว่าแล้วก็ท่านผูกเชือกอะค่ะผูกเชือกด้วยการทำเกษตรแบบด้วยองค์ความรู้ของตัวท่านเองเนี่ยค่ะท่านก็เอาเชือกเนี่ยค่ะผูกตามต้นแต่ละต้นท่านถามบอกว่าทำไมถึงทำได้ทำไมถึงคิดว่าต้องเอาเชือกไปผูกตามต้นท่านบอกว่าก็ขับรถไปทางด่วนที่กรุงเทพเข้าไปในบนทางด่วนเห็นทางมันเชื่อมไปตลอดเวลาเลยก็คิดว่ามดแดงมันต้องเดินด้วยทางเชื่อมนี่ด้วยมั้งก็เลยเอาเชือกเนี่ยแหละค่ะไปผูกต้นทั้งสวนเนี่ยค่ะเพื่อให้มดแดงไต่แล้วก็เคาะมดแดงแล้วก็ตอนนี้เป็นหลังเป็นเหมือนเป็นสวนมดแดงที่ทำเงินให้ท่านแล้วก็ได้ราคาดีด้วยอันนี้คือองค์ความรู้จะต้องถามบอกว่าปราดในสวนแต่ละอันเนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะแล้วเราก็คืออย่างถ้าไปถามทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เนี่ยค่ะเราก็จะมีแบบเหมือนเงินชุมชนที่เอาลงไปให้ตามเกษตรปราดเกษตรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็บอกตอนแรกท่านบอกว่าตอนผูกเชือกเนี่ยไม่ได้ใช้เชือกด้วยนะใช้ลวดเพราะว่าคิดว่ามดแล้วทำไมมดไม่เดินเพราะว่ามันร้อนก็เลยเปลี่ยนจากลวดเนี่ยค่ะเป็นเชือกอันนี้ก็เล่าเคสเล่าสู่กันฟังนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ก็คือสิ่งที่กำลังจะบอกทุกท่านก็คือท่านทำสวนอะไรท่านเรียนรู้อะไรบางทีบางคนเนี่ยเข้าไปบอกให้ท่านว่าต้องใช้เทคโนโลยีอันนี้บางครั้งเนี่ยมันยากที่จะเข้าใจเหมือนกันสิ่งที่เราทุกอย่างมันจะต้องเราใช้ปรับเองเหมือนกันแต่ว่าคือจะไปรอเขามาบอกปุ๊บแล้วเชื่อเขาอย่างเงี้ยส่วนตัวมองว่ามันไม่มีใครบอกเราแล้วเราเชื่อเขาแล้วได้หมดอะค่ะคือยังไงมันก็ต้องปรับให้เหมาะกับเราหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นขนาดไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินด้วยที่เรามีเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็แลกเปลี่ยนสู่กันฟังค่ะขอเสริมนิดนึงนะครับบางทีเราอาจจะต้องหาคิดเมนูเนาะในเรื่องของการใช้ไข่มดแดงกับทุเรียนเพราะว่าเรามีมัสมั่นไก่กับทุเรียนและที่ร้านจันทร์โภชนาเมื่อวานนี้ไปชิมดูแล้วโอเคมากนะครับขออนุญาตขายของเราจะต้องสร้างเมนูเกี่ยวกับไข่มดแดงกับทุเรียนเนาะโอเคครับสำหรับในส่วนของนวัตกรรมนะคะเทคโนโลยีสมัยใหม่ดิฉันมั่นใจว่าทุกท่านพอเวลาที่เรามองดูว่านวัตกรรมเราดีไหมเทคโนโลยีเราดีไหม
เราตอบได้เลยว่าเราไม่ได้แย่ ถ้าพูดโดยองค์รวม เรามีสินค้าเกษตรที่ผลิตป้อนต่อเนื่อง เรามีสินค้าแปรรูปที่ผลิตแปรรูปมาจากสินค้าการเกษตรของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วส่งไปเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วสิ่งสำคัญก็คือเราสามารถป้อนตลาดได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงโดยองค์รวมนะคะเทคโนโลยีของเราหรือนวัตกรรมของเราไม่ได้แย่ให้คะแนนถ้าเต็ม10ให้อยู่ที่ประมาณ7.5แต่คำถามคือเราอยากได้อย่างเขาไหมเราจำเป็นไหมที่จะต้องเอานวัตกรรมราคาแพงเทคโนโลยีขั้นสูงแล้วมาใส่กับความเป็นชาวสวนของเรามาใส่กับความเป็นชาวไร่ของเราคำถามข้อที่1จำเป็นไหมบางท่านอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นซึ่งโดยส่วนตัวนะคะก็เห็นด้วยแล้วก็คิดด้วยค่ะว่าความแตกต่างของเราอย่างหนึ่งคือพื้นที่ทางการเกษตรของเรามีความหลากหลายเวลาที่เราจะเริ่มทำการเกษตรถ้าเป็นนักวิชาการก็จะต้องเดินมาแล้วถามว่าขอดูข้อมูลชุดดินก่อนบางพื้นที่เนี่ยพอเวลาเดินไปเนี่ยผ่านไปอีกประมาณแค่500เมตรชุดดินเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรเราจะปลูกอะไรเราจะต้องดูพื้นที่ของเราเป็นหลักดูสภาพอากาศสภาพแวดล้อมของเราเป็นหลักว่าสิ่งเนี้ยตรงเนี้ยเราจะปลูกอะไรเราจะทำอะไรอันนั้นคือข้อที่1ข้อที่2เนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีมะเขือเทศในการที่จะปลูกมะเขือเทศของเขาเนี่ยเขาใช้น้ำเพียงน้อยมากแล้วเขาสามารถที่จะผลิตมะเขือเทศที่เป็นมะเขือเทศในจินตนาการนะคะท่านเข้าใจคำว่ามะเขือเทศในจินตนาการไหมคะมะเขือเทศในจินตนาการของคนที่ไม่ได้รู้จักภาคการเกษตรเลยคือมะเขือเทศมันต้องกลมๆแดงๆสดๆสวยๆลูกมันต้องเท่ากันแต่ในความเป็นจริงเวลาที่คุณปลูกมามะเขือเทศมันไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกลูกนะแต่เขาสามารถทำได้แล้วเขาก็ขายได้แล้วคำถามคือเวลาที่เขาขายขึ้นไปแบบนั้นพอเข้าไปสู่ market chain ใครได้กำไรสูงสุดใครได้ประโยชน์สูงสุดคำตอบก็คือไม่ใช่เกษตรกรค่ะแต่เขาอยู่ได้ไงคะเพราะว่ารัฐบาลเขาซัพพอร์ตเขาอย่างต่อเนื่องเขามีมหาวิทยาลัยที่จะคอยแก้ปัญหาให้เขาทุกอย่างเขามีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้ากลับมามองบ้านเราตรงนี้อาจจะไม่ใช่เราอาจจะต้องกลายเป็นว่าดูแต่ละพื้นที่แล้วหาว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการแล้วคำถามว่าแล้วทำไมนวัตกรรมบ้านเรายังไม่มีแต่ว่ายังไม่ใช่ขั้นสูงส่วนใหญ่เราซื้อมาแล้วส่วนใหญ่เรานำมาใช้แล้วถ้าเราจะสร้างให้มันมีได้ไหมคำตอบว่าได้ณวันนี้เนี่ยเวลาที่เราทำการเกษตรเนี่ยอาจจะมั่นใจว่ายังมีช่องว่างขององค์ความรู้ที่ยังจะสามารถเข้าไปเชื่อมโยงได้ทำไมถึงพูดแบบนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาที่เขาปลูกทิวลิปเขารู้ทุกเรื่องทางด้านสรีรวิทยาเกี่ยวกับทิวลิปเขารู้หมดด้านการปรับปรุงพันธุ์ด้านทิวลิปคุณอยากรู้ว่าปีนี้พันธุ์ของทิวลิปก้าวหน้าไปถึงไหนคุณไม่ต้องไปดูตามสวนเพราะเขาจัดแสดงให้เลยที่คูเคนฮอฟแล้วทุกปีดอกทิวลิปจะไม่เหมือนกันสีจะไม่เหมือนกันขนาดจะไม่เหมือนกันนั่นคือสถานที่รวบรวมความสวยงามของทิวลิปเอาไว้ว่าปีที่ผ่านมาฉันทำอะไรไป2 ปีที่ผ่านมาฉันทำอะไรไปณวันนี้สินค้าของฉันสามารถเอามาอวดโฉมได้แล้วนั่นคือเหตุผลทำไมว่าเวลาที่จะไปเนเธอร์แลนด์นะคะในช่วงเมษาต้องไปคูเคนฮอฟเพราะทุกปีไม่เหมือนกันเลยแล้วถึงแม้ว่าในเรื่องของเทคโนโลยีของการผลิตดอกทิวลิปของเขาจะรู้ทุกเรื่องรู้อย่างลึกซึ้งและรู้จริงแต่ถามว่าในท่ามกลางความรู้อย่างทุกเรื่องรู้จริงของเขาเนี่ยเขายังหาพื้นที่เพื่อเติมเต็มช่องว่างของเขาได้ไหมคำตอบคือได้นั่นก็คือเวลาที่เราปลูกเนี่ยค่ะปลูกทิวลิปลงมาบนพื้นดินเนี่ยเขาจะมี2 ส่วนหนึ่งคือปลูกเพื่อเก็บหัวไว้ขายกับอีกส่วนหนึ่งคือปลูกเพื่อตัดดอกขายเลี้ยงอีกแบบปลูกหัวขายเพื่อที่จะมาส่งขายเลี้ยงอีกแบบทีนี้ท
ทิวลิปอะค่ะมันเป็นพืชไม้หัวที่ทุกท่านทราบว่าจะต้องมีการพักดินเขาก็พักนะคะแต่ในขณะที่พักเขาสูญเสียรายได้ สิ่งที่เขาทำคล้ายกันกับรังมดแดงเลยค่ะเขาปลูกไฮยาซินนะทำไมเขาปลูกไฮยาซินได้ในบอกว่าพักดินเพราะว่าทิวลิปอยู่ข้างล่างแต่ว่ารากของไฮยาซินนะคะมันลงไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นพอเขาทำงานวิจัยทำการทดลองมาแล้วว่าดินส่วนบนน่ะมันว่างแล้วในขณะที่เขาพักหัวแต่เขายังต้องการรายได้เพราะฉะนั้นเขาทำยังไงเข้าพืชอื่นมาปลูกเพิ่มกลับมาที่บ้านเราทำแบบนี้ได้ไหมได้ปัญหาอย่างหนึ่งที่ลงพื้นที่เองเลยแล้วประสบขออนุญาตนะคะไม่ได้อยู่ทางด้านฝั่งไม้ผลเลยถึงแม้ว่าจะจบพืชสวนมาก็ตามแต่ตอนนี้เนี่ยไปช่วยงานวิจัยอีกด้านหนึ่งคืออยู่ที่ลงแปลงในเรื่องของการดูแลเรื่องการพัฒนาคุณภาพหญ้าแพงโกล่าทุกท่านอาจจะทราบหญ้าแพงโกล่าเนี่ยเอาไว้ใช้เลี้ยงสัตว์และทุกท่านก็อาจจะบอกว่าโอ้โหหญ้าแพงโกล่านี่มันเก่ามากเลยนะกรมปศุสัตว์ทำมาตั้งนานแล้วอะทำไมอาจารย์ยังจะมาพูดเรื่องนี้อีกเวลาที่เราพูดถึงคำว่าคุณภาพในเชิงของนักวิจัยนักวิชาการกับคุณภาพในเชิงของเกษตรกรคำเดียวกันแต่ตีความหมายคนละอย่างนะคะเขามั่นใจมากเลยในช่วงแรกเขาบอกว่าของผมดีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรกับผมเขาดีจริงค่ะเราไม่เถียงเพราะว่าเขามีการคัดเกรดเขามีการคัดความยาวเขามีการคัดเรื่องของความชื้นว่าจะต้องมีความชื้นเท่านั้นเท่านี้ถึงจะเรียกว่าหญ้าแพงโกล่าเกรด A มีความชื้นเท่านั้นเท่านี้ความยาวแค่นี้เรียกเกรด B และ C ตามลำดับแล้วถามว่าแล้วทุกวันนี้ต่อให้เราไม่ได้เข้าไปพัฒนาของเขาอยู่ได้ไหมเขาอยู่ได้ดีและเขามีรายได้ที่ดีด้วยค่ะแต่พอเราเข้าไปแล้วนั่งคุยกันกับเขาเรายังเห็นช่องว่างอะค่ะเรายังเห็นช่องว่างของการพัฒนาให้เขาได้อันที่หนึ่งเราลองถามเขาเล่นๆว่าเคยรู้ไหมว่าปริมาณของโปรตีนที่อยู่ในหญ้ามันเท่าไหร่เคยพูดถึงตรงนั้นไหมเพราะนี่จริงๆแล้วนี่คือคุณภาพของหญ้าในเชิงของนักวิชาการเกษตรกรบอกไม่รู้แต่เคยมีกรมปศุสัตว์เข้ามาแล้วตรวจให้แต่ไม่ได้มาทุกปีแต่ทีนี้เขาก็ยังทำไปอย่าลืมว่าเกษตรกรบ้านเราทำงานโดยใช้ประสบการณ์เป็นหลักเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เขาทำเขาก็จะทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นที่เกษตรกรสังเกตเห็นเช่นกันก็คือดินมันเริ่มแน่นขึ้นเพราะใช้สารเคมีมากเกินไปทีนี้พอการใช้สารเคมีมากเกินไปดินมันไม่มีการระบายอากาศที่ดีพอคุณภาพของหญ้าแพงโกล่านะคะมันก็ไม่สามารถที่จะดูดอาหารได้ดีรากที่มันควรจะนึกภาพหญ้าไหมคะว่าพอมันเป็นหญ้าเนี่ยไปเกาะที่ไหนก็ตามมันจะต้องช่วยในเรื่องของการยึดเกาะหน้าดินแต่กลายเป็นว่าพอทำอยู่ในเป็นลักษณะของโมโนครอปมากขึ้นน่ะมันทำให้ดินเนี่ยค่ะตรงนั้นน่ะมันแข็งแล้วหญ้าเนี่ยแทบจะหาอาหารไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าพอเราลงไปดูปุ๊บอ้าวสารเคมีมันเกินนะพืชไม่ได้ใช้เราไปช่วยเขาใหม่และนวัตกรรมจะมาจากตรงไหนฝ่ายนักวิจัยต้องคิดแล้วค่ะว่าเราจะทำยังไงที่ทำให้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันพลิกกลับไปแล้วไปบอกกับเกษตรกรโดยง่ายว่าคุณสังเกตแบบนี้สิโดยการใช้แบบนี้นะแล้วคุณจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันใช้ได้หรือมันไม่ได้ขออนุญาตเล่าคร่าวๆแค่นี้ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านดร.มณฑลบมากนะครับทีนี้เราพูดถึงนวัตกรรมผมมองไปเนี่ยผมอยากจะขออนุญาตเชิญทางนายกสมาคมทุเรียนไทยเนาะท่านเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็คุ้นเคยกับการใช้นวัตกรรมท่านนายกสมาคมทุเรียนไทยจะพูดสักหน่อยไหมครับเกี่ยวกับนวัตกรรมนิดนึงจากประสบการณ์ so we have the president of Thai Durian Association who are the young smart farmer very used to and familiar with the innovation maybe he will share something ครับผิดคิวเลยนะพี่ได้ครับครับโดยส่วนตัวครับวุฒิเองก็ถือเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่กลับมารับอาชีพรับช่วงต่อจากรุ่นพ่อครับร่วม13 ปีและสิ่งที่ต่างก็คือเราเอาในงานเอาเรื่องของวิชาการมาผสมผสานกับประสบการณ์เปลี่ยนรูปแบบของการผลิตใหม่ๆซึ่งบางทีก็จะอยู่ในช่วงของการทดสอบหลายเรื่องเพราะว่าเรากลับมาในจังหวะที่
การผลิตไม่เหมือนเดิมและสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปครับมันก็ทำให้สิ่งที่เราเคยทำกลับมาใหม่ๆ3 ปีแรกเนี่ยทำตามสูตรเดิมได้หมดพออากาศเริ่มแปรปรวนการออกดอกติดผลก็เริ่มยากขึ้นนั่นทำให้เราจะต้องเรียนรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้วทีนี้กลับมาในเรื่องของนวัตกรรมเข้ามามีส่วนยังไงครับกลับมาครั้งแรกแน่นอนครับเอาประสบการณ์เอาวิชาเข้ามาพัฒนาในการผลิตก็ได้ในระดับหนึ่งตอนนั้นก็จะเริ่มเน้นในเรื่องเครื่องมือเครื่องจักรหลายคนอาจจะรู้จักผมดีในมุมนั้นก็คือเป็นส่วนที่เอาของเล่นเข้าส่วนมากที่สุดเพื่ออะไรครับเพื่อลดแรงงานซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญในภาคเกษตรที่กำลังลดลงตอนนั้นเราชาเลนจ์เรื่องของสมดุลครับเดี๋ยวย้อนกลับก่อนครับว่าผมกลับมาวันนี้กลับมาทำนะเป้าเปลี่ยนหมดนะครับเราไม่ได้มุ่งในเรื่องของรายได้เป็นอันดับแรกเอามากที่สุดไม่ใช่เรื่องที่ยั่งยืนแต่ทำให้ยั่งยืนนั้นคือทำให้มันพอดีและมีความสุขนั่นคือหัวใจที่เรากำลังพัฒนาอยู่ว่าถ้าจะทำให้อาชีพเกษตรหรือทำให้ผลเนี่ยมันมีอนาคตที่สดใสแล้วก็ยั่งยืนได้เนี่ยคีย์นี้ต่างหากที่เป็นคีย์ที่เติบโตต่อไปได้ในอนาคตไม่งั้นเราก็อะไรถูกแล้วก็โค่นอะไรแพงแล้วก็ปลูกมันคือภาพหลุดที่เราเห็นแต่ถามว่าถ้าเราจะทำให้ไม้ผลสักตัวมีอนาคตที่ยั่งยืนเนี่ยเป็นไปได้ไหมสำหรับผมบอกเป็นไปได้ครับเพราะว่าผลไม้ที่อร่อยเมืองไทยเนี่ยผมบอกเลยหายากมากกลับกลายเป็นว่านี่คือโอกาสครับก็เหมือนที่ญี่ปุ่นแพชชั่นผมเห็นก็คือทำไมญี่ปุ่นไต้หวันทำผลไม้มูลค่าสูงได้เพราะเขาจับคีย์ได้ครับอาชีพนี้คืออาชีพที่ผลิตอาหารจบที่รสชาติอะไรผมเน้นย้ำคุณภาพนี้คือรสชาติถ้าทำรสชาติได้ดีเท่าไหร่มูลค่าของสินค้าของคุณนั้นก็จะสูงขึ้นและยิ่งต่างมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความต้องการมากขึ้นนั่นคือคีย์สักเซสของอาชีพนี้ถ้าจับตรงนี้ได้นั่นแหละครับคือมืออาชีพของจริงไม่ใช่คนที่หลงตามกระแสเข้ามาทีนี้ย้อนกลับมาว่านี่คือคีย์หลักที่กลับมาครับหลังจากมองคีย์นี้เสร็จแล้วการจัดการที่เป็นหัวใจเมื่อช่วงแรกอาจจะได้พูดถึงนะครับเราไม่ได้มองรายได้เป็นอันดับแรกอันดับที่2คือเรื่องของการจัดการให้พอดีในทุกมิติทีนี้เกษตรมันไม่ใช่แค่ว่าทำไปขายไปครับทำให้สำเร็จยากมากนะครับเพราะว่าจะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจทั้งระบบตั้งแต่ในเรื่องของปัจจัยการผลิตเองก็ดีขั้นตอนการผลิตสภาพแวดล้อมที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชการระบาดของโรคแมลงสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ส่งผลก็คือผลผลิตที่เราออกแบบออกมาในเรื่องของปริมาณและคุณภาพที่พอดีภายใต้เลยครับภายใต้ปัจจัยที่จำกัดไม่ว่าน้ำแรงงานสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมซึ่งเหล่านี้ก็จะผ่านแปรไปในแต่ละพื้นที่เห็นไหมครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตายตัวแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ความเข้าใจความรู้เหมือนกันจะทำให้สำเร็จได้ต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้อย่างถ่องแท้เข้าใจไดนามิกตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วหลังจากนั้นก็คือปรับโปรเซสเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ตามเป้าสุดท้ายมันก็จะคือต้นทุนที่แข่งขันได้ครับนี่คือสูตรที่ใช้ได้กับทุกพืชผมบอกได้เลยว่านี่คือหัวใจของการทำเกษตรนี้ย้อนกลับมาว่าหลังจากนี้เราหยิบเทคโนโลยีมาใช้ในด้านไหนบ้าง Data ถือว่าสำคัญมากครับภายใต้สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่มีข้อมูลสภาพอากาศเลยเราก็ได้แค่รู้สึกร้อนรู้สึกหนาวรู้สึกไม่ชัดความรู้สึกเหล่านี้ตอบไม่ได้ครับว่าต้นไม้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงในด้านศิลปวิทยาครับอย่างทุเรียนเองเนี่ยถือว่าเป็นไม้ร้อนชื้นร้อนอยู่ได้นะ36-35อยู่ได้แต่ขออย่าแห้งวันนี้ถ้าอุณหภูมิเริ่มพุ่งต่ำกว่า50ปากใบอยู่ทำงานหาอาหารได้น้อยออกดอกติดผลก็ยากใบก็เริ่มไหม้เริ่มถอดนี่คือพฤติกรรมที่เขาบอกเราแต่คนที่เข้าใจใส่ใจเท่านั้นถึงจะเห็นได้แล้วก็ต้องมีข้อมูลมากพอครับถึงจะเปรียบเทียบได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นต้นไม้เราถึงดูไม่สดใสแล้ววันนี้มันเกิดอะไรล่ะสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมมันถึงได้ใบดำใบสดใสดีถ้ามีเครื่องมือวัดก็จะเห็นครับเรื่องของการสะท้อนแสงอันนี้เชิงลึกหน่อยเกษตรกรอาจจะไม่ถึงได้แต่ผมมีโอกาสจากการทำงานวิจัยครับนี่คือสิ่งที่เราได้จากนวัตกรรมเรามี Weather Station ที่บอกเก็บข้อมูลย้อนหลังบอกถึงพฤติกรรมที่ผ่านมาขณะเดียวกันเราใช้ข้อมูลในระดับของ Modeling คืออย่างพวกผมมีความชำนาญทำสภาพอากาศล่วงหน้าได้
ดึงข้อมูลจากโมเดลมาดูได้เราก็สามารถปรับการจัดการล่วงหน้าได้ให้รองรับกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศพรุ่งนี้ร้อนทำไงครับก็เตรียมเรื่องของระบบน้ำให้เพียงพอเตรียมการให้น้ำให้เพียงพอทำให้เราลดความเสียหายที่เกิดขึ้นได้นี่คือประโยชน์ด้านหนึ่งครับที่เรามาใช้ในเรื่องของ Data นอกจากนั้นที่เรามาใช้ก็คือเรื่องของการจัดทรัพยากรที่จำกัดอย่างในพื้นที่ของผมจะเป็นเรื่องของน้ำแรงงานวันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องน้ำค่อนข้างชัดเจนครับน้ำเกินไม่เป็นไรครับแต่น้ำขาดเนี่ยต้องคิดนะครับว่าน้ำที่มีอยู่เนี่ยวันนี้หลายคนรู้ไหมครับว่าน้ำที่มีอยู่ในสระเนี่ยทนแรงไหมอีก3 เดือนข้างหน้า1 ไร่เราใช้น้ำเท่าไหร่เราประเมินได้ไหมครับน้ำต้นทุนในแปลงถือว่าสำคัญมากนะครับถ้าประเมินได้เราตัดสินใจได้ถูกต้องว่าน้ำที่มีอยู่จำกัดเนี่ยสามารถให้ผลผลิตได้ไหมหรือเพียงแค่ว่าเอาต้นรอดถ้ารู้นะครับเราตัดสินใจด้วยถูกต้องว่าน้ำที่มีอยู่เนี่ยถ้าเอาต้นรอดก็ต้องยอมเอาลูกทิ้งใช่ไหมครับดีกว่าซื้อน้ำมาเลี้ยงต้นเพราะการซื้อน้ำมาเลี้ยงต้นนอกจากจะไม่ได้กำไรแล้วอาจจะขาดทุนก็ได้ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำที่มีจำกัดถ้าเกิดเรามีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาให้น้ำแม่นขึ้นจากเดิมที่เลี้ยงต้นได้กลายเป็นให้ผลผลิตได้นั่นคือโอกาสต่างหากครับสำหรับคนที่รู้และเข้าใจนี่ก็คือประโยชน์ในเบื้องต้นที่เรากำลังพัฒนานอกนั้นก็จะเป็นเครื่องมือทักษะอื่นๆแล้วครับที่ในเรื่องของการลดแรงงานเพราะว่าพอเราไม่ได้มองเรื่องของการเอาให้มากที่สุดเป็นการจัดการที่พอดีมีคุณภาพต้นทุเรียนวันนี้เราไม่ได้มองว่าจะโกยยังไงให้ได้มากที่สุดจนต้นมันโทรมแต่เรามองว่าจะทำยังไงต้นต้องสุขภาพดีอยู่กับเราไปได้นานๆให้ผลผลิตได้เต็มที่นี่คือหัวมุมมองในการบริหารครับก็เปลี่ยนในเรื่องของการจัดการแรงงานต่างๆทำให้ต้นมันดูแลง่ายขึ้นนี่คือคีย์ของการออกแบบระบบก่อนต้นอาจจะเตี้ยลงยิวหายครับแต่ได้คุณภาพมากขึ้นทำราคาได้สูงขึ้นจากการที่เราเพิ่มเรื่องของคุณภาพแล้วก็ทำในเรื่องของแบรนดิ้งด้วยเพราะว่าพอทำคุณภาพเราไปทำออนไลน์เราจะพบว่าคุณภาพดีอยู่ในส่วนไม่มีค่านะครับเพราะสุดท้ายเราไปขายอยู่แค่ตลาดค้าส่งทั่วไปมันก็เป็นของที่เรากองรวมกันลูกค้าไม่สามารถแยกได้ว่าของคุณดีกว่าคนอื่นยังไงเราทำในเรื่องของตลาดออนไลน์จนลูกค้าเราเข้าใจว่าดีคืออะไรต่างจากตลาดทั่วไปตรงไหนครั้งแรกเขาก็สงสัยครับว่าทุเรียนกิโล250เนี่ยมันดีกว่าอตกยังไงแต่เมื่อได้สัมผัสเขารู้ว่าแล้ว250ตัวนี้ไม่ใช่ราคาที่แพงเกินจริงสามารถจ่ายได้นั่นก็ทำให้เรามีลูกค้าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่จะเพิ่มขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับวิธีการทำตลาดของเรานั่นก็คือเป็นการบ้านครับครับผมสวัสดีครับมีประเด็นไหมครับพี่ครบฮะเดี๋ยวจะเชิญขึ้นเวทีขอบคุณทางท่านนายกสมาคมทุเรียนไทยเนาะคุณไคส์ you want to say something Hello. Yeah, I would like to react on it because I think it was translated by Koen Serwood. I think you made a few important points. It's about labor shortage. You can use digitalization partly for that, but you still need a lot of labor in agriculture. That's why you also have to make more people enthusiastic by work, also younger people by working in agriculture. And sometimes that's also happening in the Netherlands. You use immigrants, people from outside your own country. I think besides labor force for digitalization, you can also digitalization for making the production more sustainable. I think that's also an important point. And you also mentioned water shortage. And you have to realize, before you start a farm, or maybe you have a farm already, but you always have to look what is the most suitable place to start this farm. If you start a farm a crop which needs a lot of water, don't start it in a region where there's a shortage of water, or in a region in which you can predict in near future there will be a shortage. So it's always also about planning. Some crops don't need a lot of water. Produce these crops in areas where you don't have a lot of water. Some crops need a lot of water.
you only produce that in areas where you have enough water or rain-fed or the possibility for irrigation. ทางคุณไคส์เนี่ยครับเห็นด้วยกับหลายๆประเด็นที่ทางท่านนายกสมาคมทุเรียนไทยพูดเนาะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานแล้วก็ปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำสิ่งหนึ่งที่ทางคุณไคส์พูดคือเราสามารถใช้ดิจิทัลความรู้ด้านดิจิทัลไลเซชันหรือว่านวัตกรรมเนี่ยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้เหมือนกับที่ทางท่านนายกสมาคมทุเรียนไทยได้พูดถึงแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาแชร์ก็คือปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานในภาคเกษตรเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกที่ของเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยเราก็มีปัญหานี้เช่นเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราแก้ไขอยู่คือเราใช้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านมาในวงการเกษตรแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องน้ำก็คือในมุมมองของเขาเนี่ยการเลือกพื้นที่ในการปลูกพืชเนี่ยก็มีความสำคัญพื้นที่ไหนที่เราอาจจะเหมือนกับที่ทางท่านนายกสมาคมทุเรียนไทยพูดก็คือการใช้ความรู้ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศพืชเนาะการปริมาณน้ำฝนต่างๆเนี่ยพื้นที่ไหนที่มีโอกาสที่จะมีการขาดแคลนน้ำหรือว่าไม่เหมาะสมในการปลูกพืชบางอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องแบบว่าหาวิธีการจัดการพื้นที่ไหนที่เหมาะสมกับพืชชนิดไหนเราก็ปลูกพืชชนิดนั้นอันนี้เขาจะว่าเป็นสิ่งที่เกษตรกรหลายๆคนเนี่ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับมีคำถามครับเขายื่นใหม่มาให้ คือในมุมของอันนี้คำถามใช่ไหมครับคำถามครับ question คำถามที่ชวนทุกคนคิดนะครับคือเทคโนโลยีเนี่ยมีไว้ให้เราใช้แต่เราจะใช้เทคโนโลยีเพื่อควบคุมธรรมชาติหรือทำให้เราปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติได้ดีอันนี้คือคำถามที่ชวนคิดขอบคุณครับอันนี้คือจะให้ท่านไหนตอบฮะให้ทุกคนคิดในใจก็ได้ครับรวมไม่ต้องการคำตอบใช่ไหมครับแต่อยากฟังมุมมองของเนเธอร์แลนด์ใช่ขอบคุณครับThis is a question for you we are using technology the question is that we are using technology to control nature or we are using to have nature living with us ใช่ไหมครับ for you I think that the best way is when nature works for you and for doing that you need the knowledge how can you make the nature work for you and for example in Wageningen University we have experts but I'm sure you also have them in Thailand where experts who try to find ways the nature can work for you in a positive way because for example nitrogen you have some crops who produce nitrogen in which other crops can profit from it there's also interaction between plants between trees and fungi so there's a lot of science also needed or you have to be aware about it how you can make the nature work for you and it's not always simple sometimes it's much simpler just to put some chemicals on the crop or to put some pesticides but for example we also use in the Netherlands we have a big company working on that Koppel Biological they use biological pest control so they use nature to attack nature and if you do it in a clever way it worksผมสรุปสั้นๆเนาะสำหรับท่านที่อาจจะไม่สันทัดภาษาอังกฤษคำถามของทางพี่เขาก็คือเรามีนวัตกรรมแต่คำถามคือเราจะใช้นวัตกรรมในการควบคุมธรรมชาติหรือเราจะใช้นวัตกรรมในการให้ธรรมชาติเนี่ยอยู่กับเราคุณไคตอบว่าเราสามารถใช้นวัตกรรมในการให้ธรรมชาติทำงานให้เราแล้วเขายกตัวอย่างบริษัทเนเธอร์แลนด์บริษัทหนึ่งคือบริษัทคอปเปิลซึ่งเขาเชี่ยวชาญในเรื่องของการควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธีก็คือใช้แมลงกำจัดแมลงอันนี้คือตัวอย่างของเขาแล้วก็อันyou talking about copper right and okay อย่างครับตามนั้นสั้นๆเดี๋ยวขออนุญาตกลับเข้ามาหัวข้อสุดท้าย2หัวข้อสุดท้ายเพราะเวลามีจำกัดตอนนี้เมื่อกี้มีหลายๆท่านพูดถึงประเด็นโลกร้อนเนาะซึ่งตอนนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ร้อนละมันเดือดกลายเป็นปัญหาโลกเดือดคำถามคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาโลกร้อนโลกเดือดเนี่ยมันมีเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของภาคเกษตรนะครับเราจะป้อนคำถามนี้ให้กับทางผู้เชี่ยวชาญ3ท่านบนเวทีคุณไคส์ we are now talking about the global warming or global boiling so the challenge for agriculture in this subject from your perspective could you share something
Yeah, for me, global warming, it's also about protein transition. It's an important topic. That's what we eat. It's important to eat less meat, in my opinion, because if you look to the production of feed, what it asks from the soil and from the earth, you need a lot of feed to feed the animals. And it's more logical to produce, to eat the feed or the plant-based proteins direct. And there's a lot of knowledge already to make, and it will improve in future, to make more plant-based products which taste good, which are attractive. But people have the habit to eat meat, so it's also an important topic about changing your mindset. We discussed it also during the dinner. I'm not a vegetarian. I don't believe that everybody will be a vegetarian. So there's always people want to eat some meat, but just start eating less. That's already a positive thing. I think agriculture. Can I make translation? Yeah, that's right. ขออนุญาตแปลก่อนนะครับเดี๋ยวจะ แปลไม่หมดสั้นๆก็คือว่าคำถามเรื่องความท้าทายของโลกร้อนโลกเดือดที่มีต่อภาคการเกษตรเนี่ยในมุมมองเขาคืออะไรเขาก็ตอบตรงๆเหมือนกับสไตล์คนเนเธอร์แลนด์เนาะก็คือว่าในความเห็นของเขาเนี่ยเราต้องกินเนื้อให้น้อยลงเหตุผลก็คือว่าการผลิตเนื้อสัตว์เนื้อแดงเนี่ยเราต้องใช้พืชอาหารสัตว์จำนวนมากพื้นที่ในการปลูกพืชอาหารสัตว์พื้นที่ในการใช้เพื่อการเกษตรเพื่อปลูกพืชอาหารสัตว์เนี่ยมันเป็นการดูดซับทรัพยากรค่อนข้างเยอะทีนี้เขาบอกว่าเขาเองก็ไม่ใช่มังสวิรัติไม่ใช่สายมังเขาไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเลิกกินเนื้อสัตว์แต่เขาหมายว่าเราอาจจะต้องแบบปรับแนวคิดในเรื่องของการกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลงนะครับซึ่งอันนี้เขามองว่ามันจะสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องโลกเดือดเรื่องโลกร้อนได้ระดับหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขาพูดถึงตัว plant based protein ซึ่งปัจจุบันนี้มันกำลังเป็นกระแสทั่วโลกว่าหากเรากิน plant based เป็นโปรตีนที่มาจากพืชเราก็จะสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนโลกเดือดได้ระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน Yeah, no, one thing, agriculture will suffer because of the climate change. You remarked it already, less rainfall this year, more droughts, and sometimes flooding. But agriculture is also one of the main sources of the climate change. So you have to realize that. ปัญหาโลกเดือดโลกร้อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยภาคการเกษตรของเราเองเนี่ยก็มีส่วนที่ก่อให้เกิดปัญหานี้เช่นเดียวกันเราพูดถึงฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลปริมาณฝนที่มันน้อยลงแต่ถ้าคิดดูดีๆแล้วเนี่ยการเกษตรของเราที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเรื่องโลกร้อนโลกเดือดเพราะฉะนั้นคือเราอาจจะต้องแบบว่ากลับมาทบทวนวิธีการเกษตรของเรานะครับทางอาจารย์ดร.ประภาพรคิดว่าไงครับจริงๆต้องบอกว่าพูดมาตลอดเนาะว่าคือถ้าดูเหมือนวิวัฒนาการทำเกษตรของบ้านเราอะค่ะเดิมทีเดียวเนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกว่าเราอยู่ในประเทศที่ในนามีในน้ำมีปลาในนามีข้าวอุ้ยทำอะไรก็รุ่งเรืองไปหมดแล้วเราก็มาขยับมาอีกทำไปทำมาเกษตรเริ่มไม่ดีทำไมคนที่ทำชาวนาถึงได้แบบจนเอาแล้วเราก็ต้องมาดูแลเขาเยอะมากแล้วก็คือให้ความสำคัญทั้งที่จริงๆแล้วเดิมทีเดียวเนี่ยเขาคือคนสำคัญของประเทศเรามากเลยคือถ้าเราไม่มีเขาเนี่ยเราไม่มีอาหารการกินมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะเราขยับขึ้นมาภาพต่อมาอีกเราก็คิดละโอเคงั้นเราอ่ะต้องกลับไปดูแลเขาเยอะๆดูแลชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาตินึกออกไหมคะแล้วเดียนก็กลับมาบอกว่าโอเคตอนเนี้ยนโยบายรัฐบาลเนี่ยเราเริ่มให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเรื่องยุทธศาสตร์ชาติเรื่องทุกอย่างเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องเกษตรกรแล้วดิฉันก็จะบอกทุกคนแล้วก็บอกทุกคนในที่นี้ด้วยว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าใครจะทำอะไรไม่ว่าจะคอนเทกต์ของรัฐบาลไม่ว่าจะคอนเทกต์ของใครก็ตามแต่ตัวเราเองในฐานะที่เป็นเกษตรกรเราเองเนี่ยแหละคือคนที่รู้ดีที่สุดว่าสถานะที่เราเนี่ยเราต้องการอะไรเทคโนโลยีเราเอามาใช้แล้วใช้ยังไงแล้วเราจำเป็นต้องใช้ไหมอ่ะก็อยู่ที่เราอีกเหมือนกันแล้วเราก็จะเป็นองค์ความรู้ของทุกคนเพราะทุกคนเนี่ยอยู่ที่หยิบจับมาเอามาใช้เพื่อเป็นตัวเราเองถามบอกว่ากลับมาที่คำถามของทางคุณสราวุธที่บอกว่าอ่ะตอนนี้โลกมันเริ่มเปลี่ยนละ
เราเริ่มพูดเรื่องโลกร้อน climate change พูดเรื่องซึ่งภาคตะวันตกเนี่ยเขาก็ให้เขาเรียกว่าให้ความสำคัญถามบอกว่าบ้านเราถ้าพูดเป็นแบบภาษาสากลก็คือเราก็ต้องตามเหตุผลเพราะว่าเรามีการค้าโลกเราอย่าลืมว่าสินค้าเราไปขายที่ในต่างประเทศนึกออกไหมคะเวลาเราไปขายต่างประเทศเนี่ยสิ่งหนึ่งที่บางครั้งเนี่ยเกษตรกรเนี่ยอาจจะงงว่าอ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับเราในเมื่อฉันก็เป็นแค่เกษตรกรแต่รู้หรือเปล่าคะว่าความตกลงในการทำการค้าของพวกเราเนี่ยค่ะทุกข้อต่างชาติเนี่ยเขาเขียนเอามาเป็นพอดเลยค่ะว่าถ้าคุณไม่ทำตรงนี้การส่งออกนำเข้ามันจะไม่เกิดดังนั้นเนี่ยเราอยู่บนโลกที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราทำแค่นี้แล้วเราอยู่ของเราได้ถ้าเราไม่ต้องการส่งออกเราก็กินของเราแค่นี้มันพอไหมอันเนี้ยชวนคิดเหมือนกันเหมือนกับท่านที่ถามบอกว่าชวนคิดว่าถ้าเราเอาเทคโนโลยีมาแล้วเราจะบังคับเทคโนโลยีหรือว่าเราจะใช้มันยังไงหรืออะไรเนี่ยค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดิฉันว่าคำตอบคือมันไม่มีคำตอบตายตัวแต่มันคือความกลมกล่อมความศิลปะในการที่เราจะหยิบสิ่งนั้นมาใช้ถ้ากลับมาบอกว่าเราจะต้องปรับตัวเข้ากับเรื่องโลกร้อนไหมเราต้องปรับตัวค่ะเพราะว่าวันหนึ่งที่เราทำการเกษตรเนี่ยแล้วเกษตรเราเนี่ยเราต้องส่งออกประเทศนั้นๆเนี่ยสิ่งหนึ่งเราต้องยอมรับพอเราไปส่งออกประเทศที่เป็นประเทศที่เขามีอำนาจมากกว่าเราเนี่ยเขาเอาข้อตกลงเนี่ยค่ะมาบังคับเราโดยปริยายเลยว่าเราส่งออกไม่ได้หรอกถ้าเขาบอกว่าคุณ GMO หรือเปล่าคุณมีเขาสามารถที่จะหาข้อหนึ่งเนี่ยที่เขียนขึ้นมาในบริบทที่บอกว่ามันจำเป็นนะเขาไม่อยากได้เขาก็สามารถเขียนขึ้นมาทำให้เราส่งไปให้เขาไม่ได้อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่บริบทที่แบบมันก็เป็นความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความเจ็บปวดของประเทศเราเหมือนกันนะอันนี้เราก็ต้องบอกว่าถ้าเราอยู่ในsituation ของเราจะต้องทำอะไรพึ่งพากับเขาอะค่ะเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันเดินไปคนเดียวฉันทำสิ่งที่ดีแล้วเราเป็นเด็กดีที่สุดในโลกแล้วเราไม่โดนแกล้งดิฉันมองว่าอันนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่อาจจะใช้คำแรงไปนิดนึงว่าอาจจะแต่มันมีสิ่งที่มันจะจำกัดให้เราเนี่ยไปต่อไม่ได้แต่ทำยังไงล่ะให้เราอยู่กับสิ่งตรงเนี้ยแล้วก็เตรียมเรื่องจัดการเรื่องบริหารความเสี่ยงสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องอยู่ในเวในการทำธุรกิจของเราตลอดเวลาด้วยการทำเกษตรกรต้องคิดวิจัยเทคโนโลยีดีมากแค่ไหนแต่สมมุติถ้าคุณเดินไปปุ๊บคนเขาไม่ซื้อคุณก็ขายไม่ได้ละดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันคือศิลปะแล้วเราต้องอยู่บนสิ่งที่พึ่งพาอาศัยกันคนที่มีองค์ความรู้มากกว่าก็ต้องหันมาลงมามองคนที่ฉันจะเดินไปกับคุณได้ยังไงเราจะช่วยคนนั้นคนนี้ยังไงเนี่ยค่ะคือความน่ารักของคนไทยจริงๆนะคะว่าอย่างสมมุติว่าถ้าเราอยู่ในจันทบุรีเรามีท่านประธานหอการค้าเนอะท่านประธานหอการค้าก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนพวกเราเนี่ยค่ะที่จะไปบอกเป็น voice บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยข่าวสารในประเทศเราต้องระวังอะไรละเรากำลังเปิดการเจรจาการค้ากับเอฟตาอยู่สิ่งที่เราจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องแม้กระทั่งเรื่องพันธุ์พืชทำยังไงให้พันธุ์ของเราที่เราปลูกในจันทบุรีเนี่ยมันส่งออกไปได้แล้วทำยังไงเนี่ยเรา target group เราคือใครเราใช่เขาหรือเปล่าเจรจาข้อตกลงฉบับไหนอันไหนที่เราจะให้ความสำคัญอันนี้ต้องฝากท่านประธานเอาไว้ด้วยว่าเวลาภาคราชการเนี่ยค่ะเขาอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องส่งเหมือนแบบผู้แทนเข้าไปนั่งนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องรับฟังจากทางภาคการเกษตรเป็นตัวแทนเนี่ยบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราบอกว่าบางทีเราอยู่ในส่วนกลางเนี่ยเราส่งมาเนี่ยข้อมูลข่าวสารมันอาจจะไม่ถึงท่านแต่ถามว่ามันมีความจำเป็นไหมมันมีความจำเป็นหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยทำไมข้าวไทยเราตกอันดับข้าวไทยทำไมเราไม่ได้รับรางวัลเราก็จะได้เหตุผลมาบางอย่างที่มันอาจจะเป็นกฎทางกลยุทธ์ของภาคราชการหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการทำงานร่วมภาครัฐภาคเอกชนเป็นสิ่งสำคัญการทำงานแม้ว่ารวมถึงเรามีเนเธอร์แลนด์ที่เข้ามาแล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับเราตรงนี้ด้วยสิ่งที่เราจะสามารถที่จะเอาองค์ความรู้เราแล้วก็เอาไปใช้แล้วก็สิ่งที่เราต้องการอะไรเราต้องบอกเขาด้วยนะแล้วเราก็จะได้รู้สึกว่าเราเอาไปปรับใช้แต่ไม่ใช่
เชื่อใครก็เชื่อหมดเดียนต้องบอกเลยว่าอย่าเป็นเกษตรกรที่เชื่อใครก็เชื่อหมดแต่ปรับใช้เทคโนโลยีก็ต้องปรับใช้ไม่มีเทคโนโลยีอันไหนดีเลิศประเสริฐสีเดียนไปไม่ว่าจะเนเธอร์แลนด์หรือว่าอย่างในอิสราเอลที่เราเคยได้ยินว่าเขาปลูกเขาใช้น้ำหยดเทคโนโลยีน้ำหยดเนาะเพราะว่าบ้านเราครั้งหนึ่งเราเคยจำได้ไหมคะว่าเราเกิดการขาดแคลนน้ำเนาะในทางภาคอีสานเนี่ยเราก็ไปเอาเทคโนโลยีเขามาใช้แต่ถามบอกว่ามันใช้ได้ในทุกพื้นที่หรือเปล่ามันไม่สามารถใช้ได้ในทุกพื้นที่นะเพราะว่าปรับใช้บางพื้นที่เนี่ยมันกลายเป็นทำให้สวนนั้นอะต้นทุนแพงกว่าการใช้วิธีที่เขาเรียกว่าอะไรปรัชญาแนวทางชาวบ้านที่เราใช้อยู่ด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยสวนใครทำเลอยู่ตรงไหนจะปรับใช้ยังไงค่อยๆ คิดค่ะแล้วก็อยากให้เขาเรียกว่าอะไรสมาพันธ์ที่เป็นคอมมูนิตี้อะค่ะชุมชนที่มีส่วนร่วมช่วยร่วมสร้างกันเนี่ยค่ะสามัคคีกันแล้วก็แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้กันเรามีเพื่อนๆที่เป็นอย่างเงี้ยอย่างต่างชาติที่เขาก็อยากช่วยเราก็อยากจะได้ความรู้อะไรจากเขาเนี่ยค่ะพึ่งพาอาศัยกันเป็นสิ่งที่ดีแล้วบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องรู้เขาเรียกอะไรคะรู้เท่าทันด้วยเหมือนกันเพราะว่าข้อตกลงพวกนี้เนี่ยคือบางครั้งเนี่ยมันมาด้วยอัตโนมัตินะคะเพราะว่าพอมันเปิดโลกอะค่ะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าเราปลูกเลี้ยงวัวเยอะๆเนี่ยอย่างบางประเทศที่เราไปทำความตกลงด้วยกันเนี่ยเขาก็ไม่อยากนำเข้าน้ำนมไทยเขาก็จะต้องกีดกันหรือว่าการนำเข้าน้ำนมจากประเทศนั้นๆเนี่ยเราเองเราก็จะต้องให้โควต้าเขาในการที่จะนำเข้ามาฉันได้ฉันนั้นนึงเนี่ยวันนี้เราทำทุเรียนอยู่เราไม่รู้หรอกว่าเราเริ่มเห็นละไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเวียดนามจีนอะไรพวกนี้ค่ะก็เริ่มมีเป็นคู่แข่งมาดังนั้นเนี่ยเร็วไลฟ์นิดนึงรู้ว่าเรื่องนี้โลกเดือดเนี่ยเดือดจริงแต่ว่าเวลาจำกัดขออนุญาตตัดบทนิดนึงอยากจะฝากทางท่านประธานเนาะเข้าใจว่าตอนนี้ทางท่านประธานหอการค้าเมืองจันทร์เนี่ยจะเป็นความหวังหมู่บ้านละเพราะว่าทางสำนักงานยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยฝากไว้เพราะฉะนั้นตอนนี้คือโลกเดือดข้างนอกแต่ว่าเก้าอี้ของประธานหอการค้าเริ่มเดือดเหมือนกันเป็นความหวังหมู่บ้านนะครับฝากไว้ในความเห็นของอาจารย์คิดว่าไงดีครับโลกเดือดโลกร้อนในด้านนักวิทยาศาสตร์ในฐานะของนักวิทยาศาสตร์นะคะทุกท่านทราบกันดีค่ะว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่กำลังสูงขึ้นแม้กระทั่งเพียง1 องศาก็มีผลกระทบซึ่งในคำพูดที่ว่ามีผลกระทบโดยเฉพาะกระทบต่อไม้ผลของพวกท่านน่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนซึ่งทุเรียนเนี่ยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วโดยพื้นฐานก็คือเป็นไม้ผลที่มีความเป็นเหมือนลูกอ่อนน่ะที่เราจะต้องเข้าใจเขาเป็นอย่างมากน้ำมากไปก็ไม่ได้น้ำน้อยไปก็ไม่ได้ตอนนี้ในสภาพอากาศที่ยังเป็นอยู่อย่างปกติหรือค่อนข้างจะปกติเหมือนกับที่เราเคยเป็นมาประสบการณ์ที่เราได้รับการส่งต่อมาในการทำสวนเนี่ยค่ะจากบรรพบุรุษเนี่ยยังใช้ได้แต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยหลังจากที่อุณหภูมิของโลกมันมีความเพิ่มขึ้นการแปรผันในเรื่องของสภาพอากาศมีมากขึ้นสิ่งความรู้ต่างๆที่ส่งต่อมาอาจจะไม่ใช่แล้วกลายเป็นว่าพวกเราจะต้องมาช่วยกันเพื่อที่จะดูว่าวันนี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่สภาพอากาศเป็นแบบนี้เราจะต้องปลูกหรือจะต้องดูแลผลผลิตของเราอย่างไรนักวิชาการก็อาจจะช่วยคุณไม่ทันเพราะว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดเป็นเรื่องปัจจุบันเร่งด่วนการบริหารจัดการดินการบริหารจัดการน้ำการจดบันทึกข้อมูลต่างๆคุณต้องเก็บเอาไว้เพื่อที่ว่าวันหนึ่งอะค่ะเวลาที่คุณต้องการที่จะนำข้อมูลทั้งหมดเนี้ยเอามาเพื่อที่ช่วยกันนะคะในการที่จะดูแลไม้สวนของคุณน่ะข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นมากและในความเห็นส่วนตัวนะคะเราทำได้เราขาดอย่างเดียวคือขาดความร่วมมือกันทุกภาคส่วนยกตัวอย่างประเทศง่ายๆใกล้บ้านเราขออนุญาตไม่เอ่ยนามเขามีวิธีการบริหารจัดการข้าวเขาใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีความรู้สมัยใหม่อย่างที่พวกเราทุกคนทราบควบคุมการปิดเปิดน้ำการใช้จ่ายน้ำในนาข้าวเขาใครเป็นคนที่คอยช่วยเขาในการที่จะดูแลเขาให้เกษตรกรทุกคนนะคะมีมือถือและในมือถือนั้นมีแอปพลิเคชันแล้วไปบอกเขาว่าวันนี้ตอนเช้าที่คุณไปตรวจข้าวในนาเนี่ยน้ำคุณเท่าไหร่ทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างจะส่งเข้าสู่ระบบส่วนกลางแล้วส่วนกลางจะเป็นคนที่จะตอบกลับมาว่าบริเวณนี้ณเวลานี้ประตูน้ำนี้จะต้องปิด
ตรงนี้จะต้องได้รับการถ่ายน้ำทุกอย่างจะถูกทำควบคุมคอนโทรลทุกอย่างเป็นวงจรเป็นเครือข่ายณวันนี้ปริมาณของข้าวของเขาในตลาดจ่อคอหอยเราคงไม่ต้องบอกนะคะว่าใครและหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์หรือหนึ่งในคนหนึ่งที่ไปเรียนมานะคะเขาจบมาจากวาคานิเงนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เพราะฉะนั้นดิฉันไม่เชื่อว่าในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยพวกเราจะทำไม่ได้พวกเรามีองค์ความรู้ของพวกเรามีสิ่งที่เรียกว่าเป็นผลไม้ของเราหรือ diversity ของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความยูนิคในตัวตนของพวกเราอยู่แล้วลองค้นหาให้ดีว่าในระบบสวนของคุณเนี่ยมีพืชอะไรบ้างที่คุณยังสามารถทำเงินได้อีกเพราะอย่าลืมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิมากขึ้นกว่านี้สูงมากขึ้นกว่านี้จำนวนของความหลากหลายทางชีวภาพจะลดปริมาณลงขอบคุณค่ะขอบคุณท่านอาจารย์มากครับเข้าใจว่าทางเกษตรกรที่อยู่ในห้องนี้มีคำถาม อาจารย์ฝั่งนี้ครับ สวัสดีครับผม ขออนุญาตพี่ปราโมท นะครับ ขออนุญาตพี่ปราโมทแป๊บหนึ่ง ครับเบามือหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ใช้มือพูดครับ everything from my brain and thank you first of all I want to thank you for all the speakers on the stage but ขอใช้ภาษาไทยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคุณแปลเอาคือผมฟังแล้วไม่แน่ใจว่าเราอยู่โลกเดียวกันหรือเปล่ามันอาจจะเป็นโลกคนละใบนะครับถ้าจะถามคุณใครก็คือว่า could you please to occupy government my government Thailand government could you please to occupy and change the system and politics all everything can you ทำได้ไหมครับนะฮะเพราะว่าโครงที่จริงคุณท้ายพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ผมเชื่อว่าใช้กับประเทศไทยได้ไม่ถึง 10% เพราะว่าประเด็นหนึ่งก็คือระบบของเราคนละเรื่องนะครับของเราเนี่ยขณะนี้อย่างที่วันผมพูดในวันแรกป่าเราเหี้ยนไปประมาณ 500,000 ไร่เพื่อปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าคำถามผมอยู่ตรงนี้ว่าถ้าเราทำอย่างที่คุณประภาพันธ์กับคุณบุญรบพูดถึงเนี่ยเราสามารถผลิตอาหารพอเพียงกับการเลี้ยงประชากรโลกไหมเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราพยายามนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราต้องการตอบคำตอบของ FAO ใช่เปล่าว่าผลิตอาหารเพื่อให้ประชากรโลกไม่ขาดแคลนอาหารไม่มีอูกันดาไม่มีเอธิโอเปียอะไรอย่างนี้หรือเปล่ายังใช้ปรัชญานี้อยู่หรือเปล่าถ้าเราเปลี่ยนปรัชญานี้ไม่ใช้แล้วเนี่ยโอเคผมว่าเราไปได้นะครับอันนี้เรื่องสำคัญนะฮะแล้วก็เรื่องในเชิงพื้นที่คือขณะนี้เนี่ยคำว่าเทคโนโลยีก็ดีคำว่าโรคร้อนอะไรก็ดีเนี่ยมันไม่ใช่เราเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีนะครับแต่เราไม่มีเทคโนโลยีที่เหมาะสมคนไทยไม่ได้คิดเทคโนโลยีแล้วขึ้นมาใช้ได้เลยไม่เชื่ออาจารย์ลองผลิตอะไรขึ้นมาก็ได้แล้วลองไปขึ้นทะเบียนดิอาจารย์จะรู้เลยว่าทุกวันนี้ในวงการเกษตรเราเจอปัญหามากที่สุดก็คือสินค้าไม่ตรงปกนะครับสารเคมีอะไรก็ไม่รู้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอีกละเพราะขึ้นทะเบียนเป็นสารเคมีนั้นไม่ได้เราเป็นประเทศด้อยพัฒนาทางด้านนี้นะครับก็คงฝากแค่นี้ฮะเพราะว่าฟังแล้วผมสรุปว่าเราอยู่โลกคนละใบขอบคุณครับพี่ปราโมทครับตกลงคำถามของพี่ไม่มีใช่ไหมอันนี้เป็นข้อคิดเห็นคำถามผมมีคำถามเดียวว่าถ้าเราทำอย่างที่เราพูดถึงว่าหนึ่งไม่เลี้ยงวัวไม่นู่นนี่กินเนื้อให้โลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราสามารถแก้ปัญหาคนขาดอาหารของโลกได้หรือไม่อันนี้คือให้คุณไคตอบเนาะOkay, so the question is that if we eat less meat, is this a solution for the food shortage of our population globally? It will be absolutely important for food shortage in future, because now we are with about 6 billion or 7 billion, and it will be 10 billion in future.
And then it will be a challenge to produce enough proteins, especially if we continue with protein consumption as we're doing now. There will be shortage for a lot of people, not for the rich people, but for the poor people, because they can't afford it anymore. And maybe they can't even afford the plant-based proteins. So that's a risk. About government policy, yeah, there's an election of policy, so it's not in our hand to change that. But we also have the same struggle in the Netherlands. It's not only in Thailand. Sometimes you wish something else, and then it's through the strength of the farmers and private companies. You can change also things without companies, without a government. But it would be nice to have the support of the government, but it's not always the case. อันนี้พี่ประโมทอาจจะถูกใจนะคำตอบเนี่ยถ้าผมแปลนะคือว่าในแง่อันนี้เอาที่ประเด็นเขาตอบกันนะไอ้ที่อันนั้นคือคำตอบสุดท้ายเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งในส่วนของท่านอื่นๆที่ไม่สันทัดภาษาอังกฤษนะครับขออนุญาตสรุปสั้นๆคือทางพี่ประโมทเนี่ยถามว่าถ้าเรากินเนื้อน้อยลงเนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนอาหารได้จริงหรือคุณคล้ายตอบว่ามันก็แก้ได้เพราะว่าในอนาคตเนี่ยจำนวนประชากรมันเพิ่มขึ้นอย่างมหึมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนในอนาคตเนี่ยเราจะต้องเผชิญปัญหาเรื่องการขาดแคลนอาหารโปรตีนเหมือนกันนี่คือคำตอบของเขานะอันที่2คือในส่วนรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลไทยหรือรัฐบาลในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้พูดรัฐบาลไหนนะครับกว้างๆอาจจะเป็นปัญหาอันนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเนเธอร์แลนด์เองก็มีปัญหารัฐบาลของเขาเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่ทางคุณคล้ายพูดคือว่าเราอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้โดยที่อาจจะไม่ต้องพึ่งพารัฐบาลอย่างเดียวนะครับอันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่พี่บางว่าอาจจะแบบจริงเหรอนะครับอาจารย์มีคำถามอีกหนึ่งท่านครับครับผมเชิญครับ I'm not a real farmer. I am the one who come from Bangkok and have opportunity to do some farming in Chanthaburi. And I have heard that in foreign country they are looking forward for the regenerative farmings, and that's very interesting for me. And I also have done it 10 years ago. I don't have question, but I just want to know that if just a silly question maybe, if farmers or agriculture people in Chanthaburi, they reduce their plantation and do some regenerative, maybe we can have proteins enough for our country, but not for the outer world. And about the technology, I think we don't need technology, but we need some kind of knowledge to combine with our experience in Thailand. That's the only thing that I have imagined to raise the question. Thank you. อันนี้จะให้เดี๋ยวนะครับขออนุญาตคุณไค you share something regenerative farming, I think that's a key point for future, because when the soil is exhausted, that's also a lot about soil quality. If the soil is exhausted, you can only go producing by adding more fertilizer maybe, but there will be an end, I think. So it's better to try to regenerate it in a natural way, and that's also a part of the natural inclusive farming, nature inclusive farming. About protein production, you can produce proteins everywhere. They are produced already, and maize, cassava, grains, beans, pulses and beans. That's a really good source of proteins. And I think some rice farmers in Thailand are already alternative producing rice, and then soybean. And soybean is one very good source of proteins. Then you can give the soybeans to cows or to do as animal feed. But the thing is, you can also use it immediately because it's high value. So you can also eat it immediately as humans. Maybe after processing to a more attractive product.
And you have even possibilities to make them meat-like products. There are some technologies for it, like shear shell technology, but there are experts working on it. And Wageningen, they also have Wageningen University in the Netherlands. They also have a lot of experience with that. But you now more cooperate with Singapore, the cooperation between Singapore and the Netherlands on that subject, because there's more interest in Singapore, and Singapore want to be the focus of plant-based proteins. But I think Thailand also has an opportunity, because you have a lot of good processing technology and skills in Thailand. So don't leave it to Singapore, I would say. Also take your own chances in it. ขออนุญาตตอบคุณปราโมทค่ะ อาจารย์ครับขออนุญาตแปลสรุปสำหรับท่านที่ไม่สันทัดภาษาอังกฤษนะครับจากที่คุณไคตอบมาเนี่ยผมสรุปสั้นๆเนาะคือตอนนี้มันจะมีคำศัพท์ใหม่ๆในเรื่องของการเกษตรค่อนข้างเยอะเมื่อกี้ทางคุณพี่พูดถึงregenerative agriculture เนี่ยภาษาไทยอาจจะแปลสั้นๆว่าการเกษตรแบบฟื้นฟูนะครับทีนี้เราได้คุยกันเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นการสนทนาละสิ่งที่คุณไคเขาสรุปก็คือว่าเราสามารถที่จะจากที่เขาได้เห็นมาการเกษตรในเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวเนี่ยเรามีการปลูกข้าวสลับถั่วเหลืองซึ่งถั่วเหลืองเนี่ยก็เป็นพืชโปรตีนทางเลือกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เราพูดถึงเรื่องกระแสของการนิยมการบริโภคโปรตีนจากพืชซึ่งหลายๆที่เนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยกำลังแบบฮิตฮอตกันมากสิงคโปร์เองเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่พยายามจะดันตัวเองให้ขึ้นมาเป็นผู้นำในเรื่องของโปรตีนพืชเนื่องจากว่าเขามองเห็นว่าเขามีศักยภาพมีเทคโนโลยีแต่ทางคุณไคบอกว่าจริงๆเมืองไทยเนี่ยมีศักยภาพเช่นเดียวกันในการผลักดันตัวเองให้เป็นผู้นำในเรื่องของโปรตีนทางเลือกจากพืชเขาเลยคิดว่าเมืองไทยเนี่ยมีศักยภาพที่จะทำได้อาจารย์เห็นไหมคือถ้าพูดถึงเรื่องของโลกร้อนนะคะขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องของรัฐบาลเรารู้กันแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงแต่คำถามคือเรายังอยู่บนโลกใบนี้เรายังต้องกินเรายังต้องใช้เรายังต้องปลูกเรายังต้องทำมาหาเลี้ยงและเรายังจะต้องส่งต่อแผ่นดินเนี้ยไปสู่ลูกหลานของเราคำถามคือเราจะทำยังไงให้พืชผลการเกษตรของเรายังอยู่ดีเราจะทำยังไงให้สายพันธุ์ตามธรรมชาติที่เรียกว่า biodiversity ที่อยู่ในพื้นถิ่นของเราเนี่ยมันยังดีและสามารถส่งต่อได้อันเนี้ยจริงๆคือจุดใหญ่จุดสำคัญที่เราจะต้องตระหนักเราต้องยอมรับด้วยอย่างหนึ่งว่าการทำการเกษตรณปัจจุบันที่เราไปลอกเลียนแบบของคนอื่นจากต่างชาติเข้ามาเนี่ยมันคือการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวนั่นก็คือสาเหตุที่บอกว่าป่าเรากำลังจะสูญหายแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเกษตรด้วยท่องเที่ยวเชิงเกษตรสายแคมป์สายเต็นท์รีสอร์ทต่างๆเป็นส่วนหนึ่งของการทำลายเกษตรทำลายป่าไม้ทั้งสิ้นแต่ในขณะที่ทุกคนรู้ว่าถ้าคุณไม่มีป่าคุณไม่มีความอุดมสมบูรณ์แต่คุณก็ยังทำลายมันคำถามคือณวันนี้ถ้าเราหยุดหรือว่าเราไม่สามารถที่จะไปคาดหวังกับรัฐบาลได้แล้วเราจะทำยังไงที่เราจะดูแลพื้นที่ของเราพื้นที่ในชุมชนของเราพื้นที่ในจันทบุรีของเราให้ยังมีความอุดมสมบูรณ์โลกร้อนไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันยังมีกลุ่มเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงเขาแต่เขาลำบากกว่าคุณคือนาเกลือต้องใช้พื้นที่ติดทะเลต้องใช้อย่างน้อย 15-20 ไร่ในการจะผลิตเกลือ1ครั้งเขาไม่สามารถที่จะตัดแบ่งพื้นที่ของเขาออกไปได้และนาเกลือต้องใช้น้ำที่ผันจากทะเลเข้ามาแล้วผลิตเป็นเกลือให้พวกเราได้กินทุกวันนี้และนาเกลือทุกเม็ดอยู่เบื้องหลังการประกอบอาหารอยู่เบื้องหลังในเรื่องของการถนอมอาหารของเราทุกอย่างอยู่แม้กระทั่งเบื้องหลังในถุงขนมถุงซองของเราเพราะเราต้องใช้เกลือในการปรุงรสคำถามคือถ้าโลกร้อนขึ้นมาแล้วน้ำทะเลมันหนุนสูงเกลือจะทำยังไงเกษตรกรเกลือจะทำยังไงคุณคิดว่ารัฐบาลจะมาสร้างเขื่อนให้เขาไหมไม่มีทางอันนี้สิน่ากลัวเพราะฉะนั้นคำว่าโลกร้อนนะคะที่อาจารย์พยายามที่จะมาบอก
อาจารย์ก็ไม่ได้อยากจะแหมจริงๆมันต้องเชิงลึกนะแต่ว่าแบบเอาสวยๆแล้วกันว่าเราคงเข้าใจในเรื่องปัญหาหรือว่าข้อซ่อนเร้นใดๆที่เราไม่ได้พูดถึงแต่อาจารย์ต้องการจะบอกว่าทุกคนพยายามจะบอกคุณว่าคุณมีของดีของอะไรที่อยู่ในมือคุณที่อยู่ในแผ่นดินคุณรักษาไว้เพราะอีกหน่อยโลกข้างหน้าจะไม่เหมือนเดิมเขาถึงพยายามจะบอกว่า sustainable สำคัญมากขอบคุณค่ะขอบคุณมากอาจารย์ครับคำถามปิดท้ายของอาจารย์เนี่ยทำให้ผมมองไปที่ประธานหอการค้าที่เป็นความหวังหมู่บ้านจริงๆแล้วคือโลกเราอ่ะมีความหวังหรือไม่มีความหวังไม่รู้เนาะแต่ว่าจันทบุรีของเราเนี่ยในฐานะที่เป็นเมืองหลวงของผลไม้เมืองร้อนเนี่ยเรามีความหวังมากน้อยแค่ไหนครับท่านประธานครับภายใต้โจทย์เรื่องโลกเดือดโลกร้อนเราก็ความหวังคงจะไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับผมคงช่วยคนเดียวทุกคนไม่ได้ก็คงต้องทุกๆคนที่จะช่วยกันโลกเดือดโลกร้อนเนี่ยมันคนทั้งโลกและผมก็มั่นใจว่าเราเนี่ยครับคงจะใช้ผมชอบคำที่คำถามที่คุณสุธีถามนะครับเราใช้นวัตกรรมเนี่ยให้เราเอาชนะธรรมชาติหรืออยู่กับธรรมชาติให้อย่างสมบูรณ์พูนสุขด้วยกันนะครับผมคิดว่ามันเป็นผมก็ไม่อยากจะบอกว่าไม่ฟันธงแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวที่สองมากกว่าให้เราอยู่กับเขาเนี่ยอย่างฮาร์โมนีแล้วก็สมดุลผมพยายามที่จะใช้คำว่าบาลานซ์หรือสมดุลอยู่ตลอดเวลานะครับคำนี้เนี่ยเป็นคำที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ในการที่จะบรรเทาหรือชะลอสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเพราะว่ายังไงเนี่ยมันคงจะเดือดเห็นในชีวิตเราหรือชีวิตลูกหลานเราหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าขอให้พวกเราที่เป็นเกษตรกรทุกคนเนี่ยครับนึกถึงทั้งสมดุลธรรมชาติสมดุลชีวิตแล้วก็สมดุลธุรกิจน่าจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นได้ขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานต่อมาครับผมอยากจะฟังความเห็นอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นท่านที่มีบทสำคัญเช่นเดียวกันก็คือท่านเกษตรจังหวัดจันทบุรีเนาะซึ่งท่านอุตสาห์ให้เกียรติเรามาในฐานะที่ท่านเกษตรจังหวัดเนี่ยเป็นตัวแทนของกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งบทบาทเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับเกษตรกรจันทบุรีของเราเนี่ยเมืองหลวงผลไม้เมืองร้อนเนี่ยกับเกษตรกรเนี่ยเรามีอนาคตมีความหวังแค่ไหนครับในสายตาของท่านเกษตรจังหวัดครับขอบพระคุณครับครับสัมผัสกับพี่น้องเกษตรกรชาวจันทบุรีมาพอสมควรนะครับสถานการณ์ในปัจจุบันผมว่าเมื่อถึงสถานการณ์ที่จำเป็นทุกคนต้องปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถไปบังคับใครได้ว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องนำเสนอทางเลือกเพื่อประกอบการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรครับเพราะว่าในงานส่งเสริมการเกษตรนะครับที่เราทำอยู่นะครับเกษตรกรเรามีหลายกลุ่มนะครับตั้งแต่กลุ่มคนที่เป็นหัวไวใจสู้กลุ่มที่คนยังต้องเบิ่งตาลังเลอยู่กลุ่มคนที่ยังหันเหหัวดื้อกลุ่มคนที่งอมือจับเจ้าและสุดท้ายคือคนที่ไม่เอาไหนเลยนะครับคนมันมีอยู่หลายกลุ่มครับนั้นในการส่งเสริมการเกษตรเราดูคนทุกกลุ่มครับคนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เราก็จัดอยู่ในกลุ่มหนึ่งนะครับแต่อย่าลืมว่าเราต้องดูคนทุกระดับครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อถึงระยะเวลาที่มันจะต้องปรับเปลี่ยนคนต้องปรับเปลี่ยนครับเพราะนั้นเพื่อความอยู่รอดนะครับเพราะฉะนั้นนวัตกรรมอะไรต่างๆที่เข้ามามันเป็นทางเลือกที่จะทำให้คนตัดสินใจว่าเราจะเข้าสู่ตรงจุดนั้นด้วยหรือไม่เมื่อตัดสินใจเข้าไปแล้วนะครับความคุ้มค่าความคุ้มทุนที่มันเกิดขึ้นนะครับมันคุ้มค่าหรือไม่เพราะนั้นแต่ละคนนะครับเรียนรู้และตัดสินใจแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจำเป็นที่จะต้องเข้ามาเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเพราะนั้นคนที่คิดตัดสินใจได้ก่อนทำก่อนก็จะเป็นคนที่ได้เกิดประโยชน์ก่อนแต่อีกคนหนึ่งที่ไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาอะไรอยู่นะครับมันก็ต้องใช้เวลาหรือว่ารอเวลาในการปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญแต่เมื่อถึงณวันนั้นทุกคนต้องปรับเปลี่ยนครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับท่านเกษตรจังหวัดฮะเรามีเวลาสุดท้ายแล้วอยากจะขอเวลาสักประมาณ 1-2 นาทีสำหรับวิทยากรทุกท่านในการตบท้ายนะครับ We have last 1 or 2 minutes as a wrap up our final words from me first I want to thank you to stay here the whole almost 2 hours thanks for that it's my first time in Canterbury, to be honest. And I first visited the plantation, the durian plantation and the mangosteen plantation. And it's good to see it and learn it. Yesterday I cycled alongside the beach, the sea. And it's really good that you have cycle lanes. That's very special. That's what I really appreciate.
as a favor of cycling. I also want to thank our co-speakers, Kun Papapon and Munterap, and our moderators, Kun Sarwood. I also want to thank the people from the technicians, because that's what I remarked. The technique is here really good. Sometimes you have a lot of problems with microphones, but everything works smoothly here. So thanks all, and of course now you've stopped voting. Ugrit, thank you for your invitation. It was really nice for us to be here and to share some of our experience. We more focus normally on Bangkok because that's close to our embassy. It's also good to have these events and to share of our knowledge, and also to have interaction with what's happening in the field, because that's important for us to know. Thank you. ก็ทางคุณไคส์ในฐานะที่เป็นทูตเกษตรของเนเธอร์แลนด์นะครับขอบคุณผู้ฟังทุกท่านเลยที่อยู่กับเราตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้าย2 ชั่วโมงละนะครับอันที่2ก็คือขอบคุณทางหอการค้าจันทบุรีที่เชิญเรามาเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่สถานทูตเนเธอร์แลนด์ได้มาร่วมกิจกรรมกับหลายๆคนสิ่งหนึ่งที่คุณไคส์ได้ขอบคุณจันทบุรีอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อวานนี้เขาได้มีโอกาสไปปั่นจักรยานในจังหวัดจันทบุรีในหลายๆจุดด้วยกันตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนเลยเขารู้สึกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในเลนจักรยานที่จันทบุรีมีให้เนี่ยดีมากๆเขาขอบคุณจันทบุรีที่มีตรงนี้ซึ่งหลายๆคนอาจจะนึกออกว่าชาวเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยเราจะคุ้นชินกับการใช้จักรยานค่อนข้างมากเพราะนั้นคือสิ่งนี้ถูกใจเขามากนะครับแล้วก็น่าจะประมาณนั้นละมั้งแล้วก็ขอบคุณทางทีมเทคนิคทุกคนเลยนะครับเรื่องเสียงขออีก1 นาทีสำหรับวิทยากรซึ่งเดินทางมาไกลมากจากสำนักงานยุทธศาสตร์ชาตินะครับดร.ประภาพรสั้นๆเลยจริงๆแล้วพอเห็นทุกท่านรวมถึงท่านประธานอันนี้ต้องชื่นชมเลยของการจัดงานในวันนี้เนี่ยค่ะเขาว่าทำงานกันหนักหน่วงแล้วพอดีว่าต้องบอกว่าพอดีมีเพื่อนเนาะที่อยู่ในสภาหอก็รู้เลยว่าอันเนี้ยงานเนี้ยสำเร็จได้ต้องชื่นชมท่านประธานหอแล้วก็ต้องขอบคุณชาวจันทบุรีทุกคนด้วยที่แบบมาอยู่ในที่นี้แปลว่าทุกท่านนะคะให้ความสำคัญแล้วก็รักจันทบุรีมากๆวันนี้ดิฉันในฐานะนักท่องเที่ยวเนาะที่เดินทางมาจันทบุรีวันนี้พาคุณแม่มาด้วยแล้วก็กระจายรายได้ให้กับทางชาวจันทร์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าเมืองจันทร์จะเป็นเมืองที่ดิฉันจะมาได้บ่อยๆอีกเนื่องจากว่ามีความน่ารักมากแล้วก็อยากฝากทุกท่านเลยค่ะว่าโลกเปลี่ยนทุกท่านต้องปรับแล้วก็เชื่อมั่นในความสามัคคีของชาวจันทร์นะคะแล้วก็ทุกคนจะทำให้จันทบุรียิ่งน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็เป็นเมืองที่ชนะเลิศค่ะขอบคุณค่ะฟังดูแล้วเนี่ยจันทบุรีมีความหวังค่อนข้างเรืองรองอาจารย์มณฑลภครับสุดท้ายและท้ายสุดสั้นๆเหมือนกันค่ะในฐานะที่เป็นคนที่ถือซะว่าเป็นอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งแล้วกันนะคะสิ่งที่อาจารย์กังวลมากที่สุดก็คือพืชสวนไร่นาของพวกคุณนะคะจะได้รับผลกระทบแล้วจะทำให้ผลผลิตของพวกคุณนะคะลดลงอันนั้นน่ะก็คือความกังวลดังนั้นเนี่ยในเมื่อเรารู้แล้วว่าโลกมันกำลังจะร้อนสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องบำรุงดินของเราให้ดีเราจะต้องบำรุงพืชของเราให้ดีเพื่อให้เขาสามารถที่จะมีความแข็งแรงและทนต่อการปรับตัวของสภาพแวดล้อมในพืชทุกชนิดหรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีกลไกการปรับตัวของเขาอยู่แล้วถ้าพืชเราแข็งแรงแมลงศัตรูพืชโรคพืชใดๆก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำลายเราได้ไม้ผลก็เช่นกันค่ะถ้าคุณบำรุงดินของคุณให้ดีปรุงดินของเขาให้พร้อมดูแลต้นไม้ของคุณให้แข็งแรงดิฉันเชื่อมั่นว่าเมื่อถึงเวลาเนี่ยความที่เขาเป็นไม้ผลเมืองร้อนตัวเขาเองเขาก็จะต้องมีความสามารถในการปรับตัวเพียงแต่ว่าผลผลิตจะเป็นอย่างไรทุเรียนในอนาคตจะสูญพันธุ์หรือไม่อันเนี้ยเราจะต้องดูกันต่อไปขอบคุณมากค่ะท้ายสุดนะครับในนามของสถานทูตเนเธอร์แลนด์ณกรุงเทพแล้วก็ท่านอาจารย์ตัวแทนจากสถาบันราชภัฏสวนสุนันทาแล้วก็สำนักงานยุทธศาสตร์ชาติขอบคุณชาวจันทบุรีสุดๆนะครับที่ได้มาร่วมฟังร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ที่สำคัญจริงๆคือขอบคุณทางท่านประธานหอการค้าซึ่งเป็นความหวังของหมู่บ้านแล้วก็เป็นความหวังที่มีอนาคตค่อนข้างเรืองรองขออนุญาตตบมือกับท่านประธานหน่อยครับแล้วก็งานหน้านะครับท่านประธานครับอย่าลืมเชิญเราใหม่นะครับ
Thank you Mr. Christ แล้วก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนทารพสุธาธรรมนะครับท่านดรประภาพรชุนหชัชราชัยนะครับแล้วก็ท่านสราวุธฉันทจิตปรีชาครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันครับขอเรียนเชิญท่านประธานหอการค้านะครับท่านอุกฤษวงทองสาลีนะครับแล้วก็ท่านเกษตรจังหวัดจันทบุรีครับถ่ายภาพร่วมกับท่านคณะทีมทูตนะครับเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชสวนด้วยครับอาจารย์ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีครับครับเดี๋ยวเรายังมีอีกหนึ่งหัวข้อต่อกันไปเลยนะครับในเรื่องของนวัตกรรมนะครับการจัดการผลไม้ด้วยวิธีไบโอเทคนิคนะครับและการรับรองเกษตรอินทรีย์วิถีไทยตามแนวศาสตร์พระราชานะครับโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.เกษมสร้อยทองครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่เดี๋ยวหลังจากเสร็จเวทีนี้ครับเราจะต่อกันที่เวทีเสวนาต่อไปนะครับขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ประชาสัมพันธ์นะครับเรายังมีการเสวนาอีก3หัวข้อด้วยกันนะครับก็คือจากที่กล่าวไปนี้นะครับในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของการจัดการผลไม้โดยวิธีไบโอเทคนิคนะครับตามมาด้วยนะครับ